นักปราชญ์ของชาวเชียงใหม่รูปหนึ่งในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวรรดิลกราชาธิราชหรือพระเจ้าติโลกราชรัชกาลที่11แห่งราชวงศ์มังรายเป็นพระคาถาล้วนจำนวน271คาถาคัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาลทั้งพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดีมีคำเล่าว่าสมัยที่ท่านแต่งอุปาทสันตินั้นที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติมีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอพระมหาเถระศีละวังสะจึงให้พระสงฆ์สามเณรและประชาชนพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมืองคณะสงฆ์วัดราชภาติการามกรุงเทพมหานครได้นำบทสวดอุปาทสันติคาถาสวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรกณเสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่านได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ถวายเป็นราชสักการะบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดินเพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวงและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวหมู่คณะชาวไทยและชาวโลกทั้งมวลสรัจฉังสะเสนังสะพันธุงนรินทางปริตตานุภาโวสทารักขตุติภริตวานเมตตังสเมตตาภทานตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตทุมให้เขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสานทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
สุตุทัสโสอายังธัมโมโลกันตังขินาเทสิโตมหาสันติกโรโลเกสัมปัสสัมปันติทายโกสัมภูปันตุปัสสมโนภูตยังคณิวารโนอาการละมันจุสมโนโสกโรกวินาสโนปราจังกัปมันตโนรัญโยวิจยวันตโนสัมปันนิทหโรสันโตธัมมังวังคามิปุตตะโตวันตุตยานสโยยันตสังวันเนติคุณโนตเมตันสตันตสุขาโรกายโสติโยโหติสัมปทาตันหังกโรมหาวิโรสัมปโลกานุกรรมปังโกวันตสังสารกรรมโนสัมปกรรมตัตโตสัทธาสัมภาภิกขุสัมภาวินโทสัมภเทวะคารตตโมสัมภาสวัคริกิโนตตาโสทิงกโรตุโนวรรังคณสัมปันโนเมตังกโรมหามุนิจุตินตโรมหาสิริสุวรรณกิริสันนิพนธิพรุปมหากายโยมหานาโทมหาพโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติงกโรตุโนมหาโมหตมังหันตวายโยนาโทสรนังกโรเทวาเทวมนุสานังโลกานันจะหิตังกโรพยามาปภาภิรุจิตโตนิโครตปริมันทโลนิโครตปังกปิมโพนโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตโนเพโตติปังกโรมหามุนิปปานิทาวเตตันสถาเนทวาทัสโยจันเนวันสัตตะสหัสสานิตตวานโนเกวินายโกโลกาโลกตโรสันทาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติหันตุเปโตโกนทันโยนามนายโกสัมปทามเมหิอัสสมโมสัมภปารมิตาคัมโมวัสสัตตสหัสสานิอายุตัสสมเหสิโนโมเจตุโสสัมภปยาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิ
ติรัตนานิอาจุกโตจุตินทโรมันกโลนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกจัปปันนรังสิโยทัสสะหัสสะโลกธาตุโยภรันตาตาสัจจาแทนติเอสะโสทิงกโรตุโนนาวุติรัตโนเพโตสุมโนนามนายโกกัญจนาจรสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกอุเปโตปุณตะกุณเนหิสัมปสันตหิเตสะโกกโรตุโนมหาสันติงอารกยัญจะสุขังสัตตาอสิติรัตโนเพโทสัตติสหัสสะอายุโกเรวโตนามาสัมพุทโธสัมปโลกุตตโรมุนิตาสัสริเรเนพัตตาปภามาลาอนุตตราปรันตายโยชเนนิจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโมปิโตนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสังกเรสันเตภะหุโมเจติทุกขโตอันตปัญญาสารตนังอาจุกโตมหามุนิโอภาเสติติสาสัมภาสัทธาโสติงกโรตุโนอโนมัทานสิสัมพุทโธเตชันสิทุรติกัมโมอันตปันนาสรตโนโอภาเสนโตสเทวเกนิพพานปาปะโกโลเกวัสสัสตสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปทุโมนามาสัมพุทโธโลกเจโทนราสะโพหันตปัญญาสารตโนอาทิตโยววิโรจติวัสสัสตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนโสปิพุทโธการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอัตตาสิติรัตโนเพโทนารโทสัมปตามโตนิรันตรังทิวาราติงโยชนังภรเตปภานาวุติวันสสหัสสานิทัตวาโลเกวินายโกโมเจติทุกขโตสัตเตโสปิสุทิงกโรตุโนอันตปันนาสรตโนปทุโมตตโรมหามุนิตาสัพพกติการังสิภรันติทวาทัสโยชเนวัสสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมตันทโทโมเจติพันธนาสัต
เตโสปิปาเลตุโนสัทธาอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุขโตมหามุนิสุเมโทนามัสสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกตัสสะปะกติการังสีปรันติโยชนังสัทธาปะเลตุโนสัทธาพุทโธปะเยหิวิวิเทหิจปัญญาสรตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาเวโรมหาธรรมวิโนตโนนาวติวัสสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนโสติปุถโธการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอาสิติรัตโนเพโทปิยทัสสิมหามุนินาวุติวัสสหัสสานิทัตวาโลกาคณายโกโสติสัพพคุณโนเปโตสัพพโลกสุขัมปโตสัมปโตสังวินาเสนโตสัพพังโสติงกโรตุโนอาสิติรัตโนเปโทอันตตาสินราสโพวัสสัตตสหัสสานิโลเกอัฏฐาสินายโกตัสสะปะกติการังสีปรันติโยชนังสัทธานิรันตรังทิวาราติงนาโทโสติงกโรตุโนธรรมทัสสิจะสัมพุทโธอาสิติหัตถโมคขโตอติโรจติเตเจนะสะเทวะสุรมานุเตวะสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสสัมปสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธาโทนามาสัมพุทโธสัตติรัตนโมคโตติภเวโสติชนะโกสัตตาสหัสสะอายุโกสังสารสาคาราโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพพาเปติจโสสันตาสัทธาโสติงกโรตุโนสัตติรัตนโมเปโทติโสโรกาคณายโกอนุปโมอัสสทิโสอตุโลอุตตโมชิโนวาสัสตสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนอารกยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตจะสาอัตตปันนาสรตโนพุทโธโลกาคณายโกจะนำผู้จังวิโรเทนตัวนิพพาเป็นตัวสัทเทวเกนาวุติวัสสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสอุตตรันโตภะหุสัตเตสัทธาโสติงกโรตุโนอาสิติรัตโนเปโทวิปัสสิโลกนายโกป
พานิทาวเตตาสสมันตาสัตตโยชเนโสปิเทวมโนสานังพันธนาปริโมจลิอสิติสหัสสายุโกนาโทสุติงกโรตุโนสัตตติหัตถโมเพโทสิกินาเมสนายโกปภานิทาวเตตาสสมันตาโยจนาตเยโสปิอตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาเวสสพุนามสัมพุทโธเหมรูปสมุปโมสันติรัตนโมเปโทสันติจะสหัสสายุโกพระมเทวมโนเสหินาคาสุรติเชหิวาปุจิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสติงกโรตุโนตาลิสรตโนเพโทกกุสันโทมหามุนิตาสกายานิจรันติปภาตวาตัสโยชเนจัตตาลิสสหัสสานิตาสอายุอนุตตโรกโรตุโสสัทธานาโทอายุงสุขังพลัญจโนโกนาคัมมนะสามพุทโธติงสหัสสะสมุขโตติงสวาสสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนธรรมามเตนะตาเปตาเทวสังฆังสุราลเยมหิตะเลจะชนะตังตถาโสติงกโรตุโนกัสสะโปนามสัมพุทโธธรรมราชาปภังกโรวิสติหัตถโมเพโทวิสัสสหัสสอายุโกอนุปโมสมสโมเทวสัทธาอนุตตโรกโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะชยังสัทธาอัฏฐารสหัสโทเพโทโคตโมสักกยวัตโนสัพพัญโยสัพพติลโกสัพพโลกสุขาปโทสัมพุทโธสัพพธัมมานังปะเกหิภาคยวายุโตวิชชาจรณะสัมปันโนโสตยาโรกยังตถาตุโนอัมปาติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสันตานุกัมปิโนสัพพเวรปยาติตาสัพพโลกสุขาปทานสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสติงกโรนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตตโยเทวปุจิตโตมหิติโกมหาเทวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธชานโกวิธานิราลยานิราสังฆาอัปปมัยยามเหสโยทุเรปิวินัยเยติสวาสัมปัตตาตังกเนนะเตสันติติกะปะเลกัตตวาสัทธาสันติงกโรตุโนสวากขาตาติสัมปันโนธัมโมสัพปริยติโก
สังสารสากราโลเกตาเรติจินโคจโรกิเลสชาลวิทังสีวิสุทโธปุตตะเสวิโตนิพพานกัมมโนสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนศีลาติคุณสัมปันโนสังโฆมัคคะปะเลติโตจิตตินทริโยจิตตปาปอนตากินายโยอนุตตโรอนาสวะปริสุทธโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโคจโรสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเถโรรัตตัญโยนังอะโกอาหุธรรมจักกาภิตมโยสัทธาโสติงกโรตุโนวาปัสเถโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติงกโรตุโนภัสติโยภัสสติโลจตากินายโยอนุตตโรโลกัสสจริโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหานามโมมหาปัญโยมหาธรรมวิทูสุโตมหาขีนาสวะเถโรมหาสันติงกโรตุโนอันตกิเถโรมหาปัญโยจิตตมาโรจิตตินทริโยจิตตปัญจติโกโลเกสัทธาโสติงกโรตุโนอนุปปิกทังสุตวายโสเอกากมานะโสอาคธรรมมโนปัตโตโสทาโรคยังตถาตุโนจัตวาติกาจปัญญาสเถรังกิสหายกาปัตวานปรมังสันติงสัทธาโสติงกโรตุโนเยติงสัพพัทธวาคิยาโรเปนาตุระวันนิโนขีนาสวาวสิปุตตาเตกโรตุอนามยังอุรุเวลกาสโปปิมหาปริสานโมตตโมตปิโตอาคาธานามิกถาโสติงกโรตุโนโยนะติกาสปัตเถโรปุญญาเกโตอนุตตโรตสังโฆศีลสัมปันโนตถาโสติงกโรตุโนธรรมปัจจลิโตสันโตโยเถโรขยากาสโพสังยุตโตภวนิเตเหสทาโสติงกโรตุโนโตกนาทังสเปตวานปัญญวันตานปานินางปัญญายสาลิโพตัสสกลังนาคติโสลสิงสาลิโพตมหาปัญโยปัตโมอาคสาวโกธรรมเสนาปฏิเสธโทสัทธาโสติงกโรตุโนปาทังกุลิกมัสเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัตเวงมหาติงสัพพังสมัสโสปริวัติตุงโมกัลลาโนมหาเถโรทุติโยอาคาสาวโกอิทธิมันตานังโสอาโคสัตตาโสติงกโรตุโนมหากาสปัตเถโรปิโอตัสสะนาการนิโพตุตะกุณากานิกิตโตตติโยสัตตุสาวโกอรัญญวาสาภิรโตปังสุโกรตโรมุนิสุขตัสสะสน
ตโรสัทธาโสติงกโรตุโนอาปาติอนาปาติยาสเตกิจจายโกวิโตวินัยเยอาคเนกิตโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินัยเยปารมิปัตโตวินัยโกจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรคยังตถาตุโนอนุโรธมหาเถโรเทปจักขุนโมตโมยาติเศษโตภะคะวะโตโสทยาโรคยังตถาตุโนโอจากุริกานังอาโคปติโยสุตมาหิโตกาลิโกทายาปุตโตจัตตาโสติงกโรตุโนอานันโตปุตตุปัฏฐาโกสังกิติสาตุสัมมโตปะหุสุโตธัมมตโรสัทธาโสติงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสมาปิโตมหาขีนาสวจาโตมหาสันติงกโรตุโนครุวาสังวติตวานปัสสันโนพุทธศาสเนภคุจารหัตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกุลาปัสสาทชนะโกกาลุทายเยมหิติโกเอตตังคาติโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนเตโตธรรมกติกานังเป็นนางเวทานปารโกปุณโนมันตานิยาปุตโตเทโรโสติงกโรตุโนปารทวาโจมหาเทโรสิหนาทานโมตโมทัปิโตอาคาธานามิตถาโสติงกโรตุโนตังเกตปาสิตมัจฉังเวทาเรนวิชานโกกัจจานโนภวนิสเนโหเทโรโสติงกโรตุโนละกุณตปาติโยเทโรมันจุสรานโมตโมทัปิโตอาคาธานัมหิตถาโสติงกโรตุโนอรณวิหารินังอาโคทากินายโยอนุตตโรสุโพธิพุทธธรรมโนเตโรโสติงกโรตุโนอรัญญวาสินังอาโคเรวะโตคติรวนิโยวิเวกาภิรโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนยาเยนังอุตตโมเทโรกังคาเรวตนามโกสมาธิญาณกุสโลสัทธาโสติงกโรตุโนโสโนจักโกเลวิโสปิอารัตถวิริยานโมตโมปหิตันโตสัทธาเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโสโนกุติกันโนปิจอักโคติวันนิโตเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนลาภินโมตโมเทโรสิวลิอิสิวิสุตนโสรโตปัญจยาเทมิสัทธาโสติงกโรตุโนสัทธาทิโมตานังอาโควังกะลิอิตินามโกปาโมจปะหุโรเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนราหุโรปุถทะปุตโตปิเกขากามานโมตโมทายาโทสัพพธรรมเมสุมหา
สันติงกโรตุโนสัทธายปาปจิตวานรัตถปาโลปรังกมิเอตทังเขติโตเยวตถาโสติงกโรตุโนกุณฑทานโนมหาเถโรสลากังปัตมังคโตตติโตเยวทานามิตถาโสติงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมปิอาโคติตุตวันนิโตวังกีโสอรหะเศธโธสัทธาโสติงกโรตุโนสมันตปาสาธิกานังอาคาธานัมอิตาปิโตอุปเสโนวังคันตะปุตโตสัทธาโสติงกโรตุโนทัพโพมันละปุตโตเทโรเสนาสนปัญญาปโกทปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนปิลินทวันจะสมโนเทวตานังปิโยอาหุทปิโตอาคาธานามิโสทยาโรกยังตถาตุโนภาหิโยทารุกิริโยขิปปาภิญญานโมตตโมตโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะชยังสัทธากุมารกัสสปะเทโรจิตตกถินโมตตโมมิจาวิตากุปัจเจโทสัทธาโสติงกโรตุโนปฏิสัมปิตาปัตตานังอาการตานัมหิตาปิโตโกติโตอรหะเศธโธสัทธาโสติงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาทานโมตตโมภากุโลอรหะชาโตสัทธาโสติงกโรตุโนปุพเพนิวาสเวทีนังอัคโคติพุทธวันนิโตโสติโตนามโสเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหากัปปินาเทโรปิภิกขุโอวาทโกอาหุกุสโลโอวาททานเนสัทธาโสติงกโรตุโนภิกขุโนวาทกานาโคนันทโกอิติวิสุโตปาเลตุโนสัทธาเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนอินทริเยสุปุตตะวารโรอาคาธาเนติโตอาหุนันทัตเทโรวสิปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนเตโชธาตุกุสลานังอาคาธานามิตาปิโตสาคโตนามโสเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนสัญญาวิวัตกุสโลปทานโนภาวนารโตปุตตติโสมหาปันโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันตกันเทโรปิมโนมยาปินิมิโตตปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสติงกโรตุโนปฏิภาณยกานังตุอาคาธานัมหิตปิโตราโทเทโรมหาโสติงกโรตุโนอนามยังโลกจิวรัตรานังภิกขุนังอุตตโมอาหุโมกราชมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิมโลวิมลาปัญโยสุโรปสุสมาหิโตระโชนลิมปฏิขันเทมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมตโรยติมหาขีนาสวโลเกมหาสันติงกโรตุโนจักขุปาโลมหา
เถโรปทานโนศีลสังวุโตปหิตัตโตมหากายโยมหาสันติงกโรตุโนสัพพเวรพยาติโตนารโตอาสวะขโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสทิงกโรตุโนปุถทปูชายนิรโตจินปัตติปรายโนสัทธัมมสวโนเทโลสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจฉิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนารโตราคะขยมโนปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัพพายังลัทธาจานังสมารปิโคติโกโพธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนโพเทปสันนมานโสสุปาอุปัญจลีกโตขีนาสววติปุโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายปัสสุโตวันนิโยสุสมาหิโตสัตโตยาเยวเนวาสิสัทธาโสทิงกโรตุโนโอติโยวินัยตโรอติกันโตนรามเรธาเรนโตอันติมังเทหังสัทธาโสทิงกโรตุโนวิมโรวิรโชจันโลชาโตปันตระเกตุนาพิมพิสาราตโชเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนรัมมารัญเยวติตวานภาเวนโตกุสลังปะหุงโยกาเขมมโนปัตโตสัพพิโยสันติงกโรตุโนปุเพนิวาสังจานันโตเทปจักขุวิโสทโนนาคิโตระระหังปัตโตโสทยาโรขยังตถาตุโนปาติโมกมโนปัตโตวิจโยรัญญโคจโรลาภาลาภิตถาสังสีสัทธาโสทิงกโรตุโนตัณหาชตังวิชเตตวาวัตเตตวานวิปัสสนังสังกราคิโตมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนอรัญญวาสาภิรโตภวเนติสมุหโตธัมมานังปารมิปัตโตอุตตโรปาตุโนพยาปุเปปุญญานิกัตวานปุปโยคังสมารปิอุตโพระหตังปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสมาปันติสมาปันโนจรพินโยมหิติโกสิวโกพุทธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรตนิโยธัมมสาคโรวันตสังสารคมโนสัทธาโสทิงกโรตุโนปัญจขันเตปริญญายภาวยิตวานเนปุติงปัตตวานปรมังสันติงโพธิโยปาตุโนพยาอุปนิสยสัมปันโนอุจจโยปุตตมามะโกโลกาตปสุโตเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนปุตตาปัสสะทสัมปันโนปัปปเจกินัสสาสเนสัญจโยนามโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนมารัญจโยมหาเถโรรามเนยโยมหิติโกนิพพานานินจิตโตโสสัทธา
โสถิงกโรตุโนอุปปาปัญจปุญญัญจเวติวัตโตอนาสโวเวรัตเถโรระหัปปัตโตจตาโสถิงกโรตุโนปุณณมาสมหาเถโรปังสุโกรัตโรยติปุปปกิจจวิติงกัตตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจจินโนปัญจจโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาติโคเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนโพเปราคังวิจาเรนโตจินปันติปรายโนเมลันทสิโสวังสัทธโรสัทธาโสถิงกโรตุโนปัญโยปันนานิอภโยนิกันตินาติชีวิเตอจิโตโสมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิวัตเนสเยปุญเยกัตวาสัมพุทธปฏิมากุลาเถโรระหัปปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเถโรนิโครธนามโกนิปานากรรมสันติโทสัทธาสันติงกโรตุโนติโสวิจจาอนุปัตโตสุขันโทนามโสระหาสัพพปะปะปริขีโนสัทธาโสถิงกโรตุโนนันติโยสัทธาสัมปันโนจิตกเรโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะจิตธรรมรเตนะโสธรรมาระปุตตวิมโรสัทธาโสถิงกโรตุโนเทวโรกัมมโนเสสุอนุพุทธวาวิโพติโยติสัทเทโรมหาปุตโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตโตมหานาโคติหิวังเกหิมุตตะโกสุมังกโรมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคโรนิราสาโสมลคีระวิโสทโนวิเวกาปิรโตโคโตสัทธาโสถิงกโรตุโนปวิเวกมโนปัตโตกิริมานันทนามโกภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโสถิงกโรตุโนพุทธศาสนามาระโตสมิติภาวนาระโตสมิติคุณสัมปันโนสัทธาโสถิงกโรตุโนอาราจิตจิโนสันโตโชติเถโรมหาระหาวิมุตโตสัพพสังสาราสัทธาโสถิงกโรตุโนเสนาสนานิปันตานิเสวันโตชานมาระปิชรพิญโยมหาจุนโทสัทธาโสถิงกโรตุโนชันนาเถโรสหชาโตสุนันโตจินสาสนังโยกะเขมมโนปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนเมขิโยปุตโตปัฏฐาโกจินปฏิปรายโนมิจฉาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสถิงกโรตุโนอุปวานโนมหาเถโรมหากายโยมหาระหามหิติโกมหาเตโชสัทธาโสถิงกโรตุโนสังกิโยโจรธรรมโนสัพพสังโยชนะขโยปาเลตุโนสัพพพยาโสทยาโรขยังตถาตุโนปัญหาพยากรณเนเจโกเมตตาจานรโตยติโสปาโกปายสัมปันโนสัทธา
าโสถิงกโรตุโนเขตสัมปติสัมปัตโตวัฏมานโนวโสตินาสุมโนอรหาชาโตสัทธาโสถิงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเตโรปโหตุโตเมตตายายิตโมคาติสัทธาโสถิงกโรตุโนโยจะปุเพกตังปาปังกุสเลนะปิติยติอังคุลิมาโลโสเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนวิปัสสนาตุราเยปิเทราสมัทยานิกาขีนาสวามหาเตชามหาตมวิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาภิสมยาทโยสัพเพโสถิงสัทธาเทนตุชยมาโรคยมายุโนราตัญญูนังภิกขุนีนังโคตมิจินมาตุจาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนมหาปัญญานมัคคันธาเขมาเทริติปาตตาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสถิงกโรตุโนเทริอุปรวันนาจะอิทธิมันเตนะมุตตมาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสถิงกโรตุโนวินัยทารีนังอัคคาปตาจาราติเวสุตาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนธรรมกติกปวราธรรมทินนาตินามิกาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนชายิกานังภิกขุนีนังนันทาเถรีตินาเมสาอาคาธาเนติตาอหุจธาโสถิงกโรตุโนอาราทเวริยานังอาคาโสนาเถรีตินามิกาทปิตาตาตถานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนทิปจักขุกานังอาคาภคุลาอิติวิสุตาวิสุตตนยนาสาปิสัทธาโสถิงกโรตุโนกุณฑลเกสีภิกขุนีจิปปาปิญญาณมุตตมาทปิตาเยวทานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนเทรีภัตตกาปิลานิปุปปชาติมนุสสริตาสังเยวภิกขุนีนังอาคาโสถิงกโรตุโนเทรีตุปัตตกัจจานามหาปิญญาณมุตตมาจิเนนะสุขทุกขังสาสตาโสถิงกโรตุโนโลกจิวรธารีนังอาคากิสาปิโคตเมทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนสิงคาลมาตาภิกขุนีสัตตาติมุตตานมุตตมากโรตุโนมหาสันติงอาโรกยัญจะสุขังสัตตาอัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตราภะโอปาเลนตุโนสัพพปยาโสกโรคาติสัมภวาโสตาปันนาทโยเสขาสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาคโสกะเลสัทหนาสัทธาโสถิงกโรตุโนสุมาโนสุมาณจโรอรวาเลระปัตตโกจัมเปยโยมุจลินโทจะกัมปโลปุจกิสโรกาลนาโกมหากาโลสังฆปาโลมโหทโรมณิกันโทมณิอาคินันทนาโกปนันทโกวรุโนตตรัสโทจะกุงกุวิโลปลาลโกจิตรนาโกมหาวีโรจัพยาปุตโตจวาสุกีการหา
โคตโมปุจกินโตอังคิโตมัติโกตถาจุโลตโรหะอิจัตโตนาคาเอราปทาทโยอาสิวิสาโครวิสาเยสัพเพนยนาวุธาจรัตถาวาตลัตถาวาปัปปะเตยานาทิจารากรณตุโนมหาโสติงอายุมาโรกิยังสัทธานิจจามตันติกาเปตาอุสุสัตติจโรมกามังสปินทาทโยเปตาเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราตสัมภรภรยาสุรคนาจะเยเวปจิตตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสัพเพเตติมหาเตชะภูตยากนิวารณากรณตุโนมหาโสติงอารโรคยัญจะจยังสัทธาเยยันขาสัตตหัสสะกุมมากาปิลวัตถุกาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนสัพเพติสรณายาขามเหสักขาจุตินทรากรณตุโนมหาโสติงอารโรคยัญจะจยังสัทธาจะสหัสสาเหมวตายาขานานาตวันนิโนโพตปูชายนิรัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนสาตาธิราติสหัสสายาขานิราติวันนิโนนานาปปายสัมปันนาสัทธาโสติงกรณตุโนเวสามิตาปัญจสตายาขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงสัทธาโสติงกรณตุโนกุมพีโรราชกหิโกเวปุลลาสนิเวสนังปิโยนังสัตตสหัสสังยาขานังปยิโรอาสติโสยาเขหิปริวารโรสัทธาโสติงกรณตุโนปุริมันจติสังราชาคตรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสติโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาโสราชาสหโพเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตังปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิรุณโหสหโพเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปักโขปัสสาสตินาคานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิโรปักโขสปุตเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนอุตรัญจติสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยาขานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลากุเวโรสหปุตเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนปุริมังติสังคตรัตโถทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิโรปักโขกุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรติสาทัพพันนามานาอัตถังสุตตาโสติงกรณตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาคงวันจนิกาสัทธามายาปุเทนตุวิเทนตุวิโตจวิตุโตสหจันทโนกามเสโท
จะกินทุกขันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิกินตเสโนจะคันทาโพนโรราชาจะเนตโพวโรปัญจสิกโขเจวติมปรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาจะมหาพลาโมตมานาสัทธาโสทิงโนกรณตุอานามยังมหันตานาคสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลาสตลาจาปิเมรุปาตสิตาพลายามุนาตตราธาจะสัพเพนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโนกรณตุอานามยังมหิตติกาสุปันนาเยนาคราเจมหาภเลกเหตวาจินเกเตวะปะขันติงตุนเพปลาเตพุทธสรณาสัพเพโสติงกรณตุโนสัทธาปัทพยาโพจะเตโชจะวายโยเทวามหิตติกาอุปจาเรนนิพพัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตาการุณิกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนปันนาสโยชนายาเมวิมาเนรัตนามะเยติโตตเมวิหันตวานาสุริโยโสติงกรณตุโนจันโทสีตกโรโลเกปปายุจริโตทโยมหันตการวิทังสีสัทธาโสติงกรณตุโนเวนตุจัสหัสสีเทวาอัตมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาเทวาสุริยนิสิตาพุทธสมามกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนนาคาตานิปุระคัตวาเทวามันทวลาหากาสักโกปุรินทโทเศธโทสัทธาโสติงกรณตุโนมหันตาสหภูเทวาชลมากิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุมปนิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยรุติราเทวาเทวาวาสวเนสิโนตเสเททัสทากายาสัทธาโสติงกรณตุโนสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตตาปโทสิกาเทวาเทวามโนปโทสิกาอัฏฐาปิหารโยเทวาเทวาโลหิตวาจิโนปารคามหาปารคาสัพเพเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัทธาโสติงกรณตุโนสงกากลัมภาอรุณาอาคุงเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคุงเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคปัจจุนโนโยติสาสววิวัสสติทเสเตตัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันละวันโตยสัสสิโนโมตมานาจินทานาสัทธาโสติงกโรตุโนโลกตาตุสหัสเสสุตตัสเววสมันตโตเทวาทโยปานคณาสัทธาโสติงกโรตุโนเขมิยาการตกายาจัโชตินามามหิติกาลัมพีตกาลามเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนชลัทธาจักรัตถันเยเทวากา
สัทธกาทโยยาคคันตาปกุมพันธาปิสาจาเยมโหรคาเมตจิตตาจะสัพเพเตโสถิงปาสุงกโรนตุโนตาวติงสาจะเยเทวายามาเทวามหิทธิกาตุสิตาจะมหาเทวานิมมานรติโนมราวสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายนิรตาสัทธาโสถิงกโรตุโนพระมาโนปาริสัชชาจะเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมาจะสัพเพเกปัตมัชฌานสันติโนเมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรนตุโนมหาโสถิงเสกขาเสกปุถุชนาปริตาภาปมานาภาพระมาจาภาสราตถาพุทธปูชายนิรตาตุติยาชาณสันติโนเมตตากรุณิกาสัมเพตาปัสสัสสะอิเตสิโนกโรนตุโนมหาสันติงโสติมาโรกยมายุวังปริตตสุภาพระมาโนอัปปมาณสุภาจะเยสุภกินหาจะพระมาโนตติยาชาณสันติโนปปายปรณาโลเกพุทธชานรตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตตุสัทธาสันติงกโรนตุโนเวหะพลาปิพระมาโนจตุทัชชานสันติโนเสกปุถุชนาเสกขากทาสันติงกโรนตุโนสัมปัตติยานะหายันติพระมาโนจินสาวกาอวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกโรนตุโนอัตตปานามพระมาโนจตุทัชชานสันติโนพระมวิหาริกาสัพเพโสถิงภาสุงกโรนตุโนสุทัสสานามพระมาโนปิรูปาชานโพธิโนอปุนากัมปนากาเมสันติงภาสุงกโรนตุโนพระมวิหารสัมปันนาจินพันติปรายนาพระมาโนสุทัสสีนามสัทธาโสถิงกโรนตุโนอากานิฐาจะพระมาโนเจตาสัพพกุเนหิจะปะหินภวนิสเลหาสัทธาโสถิงกโรนตุโนปัตมารูปพระมาโนสัพพรูปวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสถิงกโรนตุโนตุติยารูปพระมาโนเหตาชานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสถิงกโรนตุโนตติยารูปพระมาโนเหตาชานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสถิงกโรนตุโนจตุถารูปพระมาโนเหตาชานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสถิงกโรนตุโนเวเทเหปรโภยานเนจัมปุหิเปปุรุมพิจเทวยัคขปิสาเจหิสัตถิงวิชชาธราทโยอากาสัทธาจะพระมาโนชรัตถาจันตริกขจาทวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสถิงกโรนตุโนมารเตนวิกาตัสสติ
ทินาสตุปัจจายโนเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัจจุโนนานาคุณวิจิตัสสะรูปกายาสัสสะตุโนสัพพเทวมนุสสานังมารพันธวิโมจิโนเมตตาภเลนะมหตาสัทธามังคลมัจจุโนสัพพัญญุตาธิกายาสัทธรรมกายาสัสสะตุโนจักขาทยโคจรัสสาปิโคจรัสเสวะภูริยาเตโจปะเลนะมหตาสัพพมังคลมัจจุโนรูปกายสัทธิสัสสนิมิตาสมเหสิโนธรรมัสสวะตุโนสักเกเทวานังสุขตาปฏิเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัจจุโนสิกิตวามานุเสเทเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเรปัจหันตัสสเนพุตตัสสมเหสิโนมหันเตนานุภาเวนัสสัพพมังคลมัจจุโนจตุราสีสิสหัสสธรรมขันธัสสะเตชัสสานวังคัสสะสนัสสะปินวโรปุตตรัสสะจะสัพพปะปะปะวะเหนะสัพพมังคลมัจจุโนมหาโตริยสังฆาสปุญญาเขตัสสะตาทิโนปะหินะสัพพปะปัสสะสีราติขันธสาริโนมหาเตชานุภาเวนะสัพพมังคลมัจจุโนปาตาเลภูตลากาเสเทวยักขปิสัจกาวิชชาตราจคันทัพพานาคกุมพันธรักขสาสัพเพสมานุภาเวนะสัพพมังคลมัจจุโนอิเจวะมุปปาตสันติงโยวัฏยสุนัยวาวิเชยสัพพปาปานิวุฒาตัญจะภวิสสติสุทิกามโอลเพสุทิงสุขกามโมสุขังลเพอายุกามโมลเพยายงปุนตกามโมลเพสุเตนะตัสสะโรธาภาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวะอาการมรณังนันตินาเทววิสมโมสเรนะโจปัสสะปยังตัสสะโนปิปัสสะปยังตัทานาสันติทุนนิมิตตานิปาปะกรรมาจิตานิจติขมายุมหาโสติงอารทยัญจะสัทธาภเวโยสุตวาปิมหาสันติงสังฆามังปวิเสนโรวิจเยเวริโนสัพเพนัสสัจเจหยปิปุยเตสัพพทาลปเตปิติงวิปัสติงนาวคาหติโรเกหินาปิปุยเตสวัสตุหิวิวัตเตยัตระเทเสวะโกวะกามพันหการังกัสสะทโยอุปปาตสันติโกเสนะสัพเพตันตสมา
วันติเตยโมทิสวัตเตสันติสัจจิวันจาปยชีวิตังโสโมจเตมหาทุกขาปะปะติสุขติงสัตตาเทวันทานเนนักเรวันนิจโมปายตัสสันติยาปาลกาเทวราชาโนเตจสิริวิวันตนาปัตตปยาปาทิสัญญาตาอุปาตาจันตลิกาจาอินทาทิจานิตุมปาตาปาปะกรรมสมุทิตาตาภูมิปาตาวินาสันติเตชะสุปาตาสันติยานติทุกขปัตตายานิทุกขพยาปัตตายานิพยาโสกปัตตายานิโสกโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยาทานังตถานตุสัพพายสิรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตอานุภาพของอุปปาตสันติผู้ใดสวดหรือฟังอุปปาตสันติอันกล่าวแล้วด้วยประการฉนี้บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงจักเจริญด้วยคุณ5ประการคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณความวิบัติย่อมไม่มาแผ่วพานย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกลายย่อมชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียนย่อมเจริญด้วยทรัพย์สินคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปาทสันติผู้ที่สวดอุปาทสันติแล้วอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อทวยเทพเทวดาทั้งหลายท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลายจักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคลด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปปาตสันติเหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติมีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้นเหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้าเหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคาจันทรุปราคา
เหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรมเหตุร้ายทั้งปวงจักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปปาตสันติบทสวดมนต์มหาเมตตาครอบจักรวาลเมตตาพรหมวิหารภาวนาหรือเมตตาใหญ่จัดทำโดยพุทโธโลยีสำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะสวัสดิยังวิหารติเชตวันเนอนาถปินทิกาสะอาราเมตัตระโคภะคะวะเพคูอามันเตสิเพคะวะติภัทธันเตติเตเพคูภะคะวะโตปัจจานโสสุภะคะวะเอตทะโวจาเมตตายะเพคะเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะปะหุริกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอโนทิตายะปริจิตายะสุสมาราธายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกทัสสะสุขังโสปฏิสุขังปฏิโพชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหตุเทวตารักขันตินาสะอาคิวาวิสังวะสัทธังวะกัมมติตัวตังเจตังสมาธิยติโมขวันโนเวปัสสิทติอสัมมุลโหการังกโรติโอตริงอาปติเวชันโตพระมโลกุปโคโหติเมตตายภิกขโวเจโตวิมุตติอาเสวิตายะภาวิตายะภหุริกตายะยานิกตายะวาทุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะอิเมเอกะทัสสานิสังสาปฏิกังขาอาทิอโนทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาวรณะเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติห
กาเลหิทิสาวรณะเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิสุวรณะเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิสุวรณะเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหากาเลหิทิสาวรณะเมตตาเจโตวิมุตติกตเมปัญจหากาเลหิอโนทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาเวระอาพยาปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวระอาพยาปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวระอาพยาปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคาราเวราอาพยาปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอาพยาปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมปัจจหากาเรหิอโนทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพอิทธิโยเวระอาพยามปัญชังอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวระอาพยามปัญชังอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวระอาพยาปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาเวราอัพพยามปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราอัพพยามปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวระอาพยามปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวระอาพยามปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมสัตตหากาเลหิโอทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติกตเมทัสสหากาเลหิทิสาวรณะเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุราธิมายทิสายสัตตาเวระอาพยามปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาเวราอาพยาปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายสัตตาเวระอาพยาปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสัตตาเวระอาพยามปัจฉานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายอนุทิสายสัตตาเวราอาพยาปัญชานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
ปัจฉิมายะอนุทิสายสัตตาเวราอาภยาอาชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายสัตตาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายสัตตาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายสัตตาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายสัตตาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายปานาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายปานาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายปานาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพดังขินายติสายปานาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายปานาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปานาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายปานาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายปานาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายปานาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายปานาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายติสายภูตาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายภูตาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายภูตาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายภูตาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายภูตาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายภูตาเวราอาภยาปัญชาอเนคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
เพอุตตรายะอนุทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายะอนุทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายปุคขลาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายปุคขลาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายปุคขลาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายะทิสายปุคขลาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายปุคขลาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปุคขลาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายปุคขลาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายะอนุทิสายปุคขลาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายปุคขลาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายปุคขลาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุอุตสัพเพอุตตรายะทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายะทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
เพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอาภยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอาภยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอาภยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุราธิมายะทิสายะเอียนทิโยเวรังอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัญชิมายะทิสายะเอียนทิโยเวรังอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุนตรายะทิสายะอิทธิโยเวรังอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพันทาคินายะทิสายะอิทธิโยเวรังอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุรัตถิมายะอนุทิสายะเอทิโยเวราอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัญชิมายะอนุทิสายะอิทธิโยเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตตรายะอนุทิสายะเอทิโยเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทาคินายะอนุทิสายะอิทธิโยเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะเหติมายะทิสายะอิทธิโยเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุปริมายะทิสายะอิทธิโยเวราอาภยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะทิสายะปุริสาเวราอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะปุริสาเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวราอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัมพยาปัญชาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
อุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวระอาพยามปัญจอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายะอนุทิสายะปุริสาเวระอาพยามปัญจอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทิมายะทิสายะปุริสาอเวราอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวราอาพยาปัญจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวระอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวระอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอริยาอเวระอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวระอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาอเวระอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทิมายะทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวราพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวราอาพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราพยาปัญจอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิ
ชิมายะอนุทิสายะอนริยะอเวราพยามปัญชาอเนกะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนริยะเวราพยามปัญชามเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนริยะเวราพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะอนริยะเวราพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนริยะเวราพยามปัญชามเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาเวราพยามปัญชามเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาอเวราพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวราพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวะอเวราพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวะอเวราพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวะอเวราพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวะอเวราพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะเทวะเวราพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวะอเวราพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุษสาเวราพยาปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุษสาเวราพยาปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะมนุษสาเวราพยาปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุษสาเวราพยาปัญช
ชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตขิมายะอนุทิสายมนุษสาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุษสาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายมนุษสาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายมนุษสาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะมนุษสาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายมนุษสาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิทัสหาภาเลหิทิสาภรณะเมตตาเจโต
วิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีรนังวัจเชตวะอภิรนายัปปคาตังวัจเชตวะอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเชตวะอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเชตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังเวชเชตวะอวิเหสายสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตาตาโหนตุมาทุกขิตาติเมหิอัตถากาเลหิสัพเพสัตเตเมตายติติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปาทัปปริโยธาเนหิมุตจติติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธรรมวิหารภาวนานิทธิตาบทกรวดน้ำและแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพพยาปชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมคุรุปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์จงมีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงมีความสุข อบรมเรื่องการเทศนา การเขียน การค้นคว้า ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัว แต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ วันนี้ฟ้าดูหนักเมื่อข่าวร้ายพัดมาพาเรื่องที่ผ่านทางต้องเจ็บจากอุบัติเหตุรอยช้ำที่กายทางทำให้ใจเราสะเทือนขอคนไทยมองเห็นและยืนมือด้วยเมตตาอย่าให้ความทุกข์นี้กลายเป็นความเย็นชาอย่าให้ใครหยิบยกมาปิดทางทำความดีเรายังเชื่อในสิ่งงามในศรัทธาและหน้าที่ให้ท่านยืนได้อีกครั้งด้วยแรงใจจากพวกเราใจให้ท่านเดินต่อไปขอเป็นแรงใจให้ท่านไม่เดียวดายขอเป็นแรงใจให้ความดีงอกงามทุกหน่วยงานช่วยกันยิ่งกว่าที่เคยทำอย่าใช้เหตุแห่งความเจ็บไปสร้างกรอบแสนแคบให้กิจของท่านหยุดเพราะคำสั่งที่ไม่เป็นธรรมถ้ามีมือที่พร้อมช่วยก็จงช่วยอย่างจริงใจให้วัดและงานของท่านยังไปต่อได้ทุกวันเพราะท่านคือผู้ให้ในวันที่ใคร
งของศรัทธาในบ้านของผู้คนขออย่าปล่อยให้ท่านต้องยืนลำพังอีกเราจะยืนเคียงข้างด้วยความเคารพเต็มใจขอเป็นแรงใจให้ท่านเดินต่อไปขอเป็นแรงใจให้ท่านไม่เดียวดายขอเป็นแรงใจให้ความดีงอกงามทุกหน่วยงานช่วยกันยิ่งกว่าที่เคยทำหากวันนี้มีน้ำตาให้เปลี่ยนเป็นมือช่วยหากวันนี้มีความกลัวให้เปลี่ยนเป็นความเข้าใจเพราะศรัทธาไม่ควรถูกขวางด้วยความคิดคับแคบให้เราดูแลท่านด้วยหัวใจที่อ่อนโยนขอเป็นแรงใจให้ท่านเดินต่อไปขอเป็นแรงใจให้ท่านไม่เดียวดายขอเป็นแรงใจให้ความดีงอกงามทุกหน่วยงานช่วยกันยิ่งกว่าที่เคยทำ ขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระทุกท่าน ขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันแรม10 ค่ำเดือน 8วันนี้ตรงกับวันขออภัยท่านผู้ฟังวันนี้วันแรม9 ค่ำเดือน 8ตรงกับวันพุธที่ 8 กรกฎาคมพระพุทธศักราช 2569 รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับท่านผู้ฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆพร้อมด้วยเครือข่าย วันนี้ทางรายการเริ่มต้นด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่าทางเดินของผ้าเหลืองอาตมาภาพได้แต่งเนื้อร้องของเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อสดุดีและไว้อาลัยแด่พระสงฆ์ที่ท่านทำหน้าที่ด้วยดีมาโดยตลอดและไว้อาลัยแด่พระสงฆ์ที่จากไปเพราะการปฏิบัติหน้าที่ของท่านถึงแม้ว่าหน้าที่ของท่านนั้นจะไม่มีหน่วยงานใดรับรองก็ตามแต่โดยสามัญสำนึกของพวกเราแล้วไม่ต้องมีใครมารับรองท่านเพราะข้อปฏิบัติข้อประพฤติวัดของท่านนั้นรับรองตัวท่านเองอยู่แล้วท่านไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนเพราะท่านต้องการความสงบความร่มเย็นความสันติสุขสันติภาพให้เกิดขึ้น
ทั้งต่อตัวท่านเองและก็สังคมเพราะท่านมีความเชื่อร่วมกันทั้งหมดว่าการกระทำของท่านเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้สังคมเราสงบร่มเย็นได้เพราะเป็นการแผ่เมตตาความกรุณาเอื้อเฟื้อให้ความรู้ให้ความเข้าใจแก่คนในสังคมที่ยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริงท่านเหล่านี้ก็ไปแนะนำไปบอกให้ท่านเหล่านั้นหรือผู้คนทั้งหลายเหล่านั้นได้รู้ได้ทราบว่าความจริงแล้วสัจธรรมที่เป็นความจริงแท้นั้นคืออะไรแล้วท่านก็จาริกไปเดินไปธุดงค์ไปเดินธรรมยาตรากันไปสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้คนอยู่อย่างกว้างขวางสาธุชนผู้ฟังข้อนี้เป็นวัดเป็นข้อปฏิบัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างเราสาวกก็นำแบบอย่างของพระพุทธองค์นั่นแหละมาถือปฏิบัติกันแล้วทำกันมาอย่างนี้ต่อเนื่องช้านานแล้วนะแต่ไม่เป็นข่าวไม่เป็นที่ปรากฏเนื่องจากว่าในสมัยอดีตเนี่ยไม่มีสื่อที่ทันสมัยหรือแม้แต่มีสื่อที่ทันสมัยช่องนั้นช่องนี้ที่เราดูติดกันงอมแงมอยู่เขาก็ไม่มาถ่ายทำไม่นำไปเผยแพร่เพราะอะไรเพราะไม่ได้กระตังอันนี้พูดกันตามตรงนะอย่ามาโกรธกันนะอันไหนที่ไม่ได้เงินเขาไม่ถ่ายเขาไม่ทอดเขาไม่สนใจหรอกเขาก็เลยผ่านไปแต่แท้ที่จริงน่ะพระสงฆ์เนี่ยเราทำหน้าที่เช่นนี้มานานแล้วโยมเดินธรรมจาริกหรือว่าเดินธุดงค์เนี่ยมีมานานแล้วและพระในประเทศไทยเราก็ทำกันอยู่อย่างนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ที่อาตมาภาพจำได้ผู้ที่นำพระสงฆ์ในเมืองก็คือพระภิกษุพระบ้านเนี่ยออกเดินธรรมจาริกเป็นอย่างเรียกว่าสำคัญและก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งและเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ระดับสูงของประเทศด้วยนั่นก็คือเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระอดีตสังฆมนตรีว่าการองค์การปกครองท่านถือว่าเป็นฝ่ายปกครองสูงสุดของสงฆ์ในยุคนั้นแล้วท่านก็ได้ใช้อำนาจของท่านนี่แหละสร้างสรรค์สิ่งดีๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในสังคมเราจนพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนั้นก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสืบสารรักษาต่อยอดมาจนถึงวันนี้ท่านผู้ฟังการเดินธรรมจาริกนี่แหละที่พระสงฆ์ถูกรถชนนี่แหละโยมนี่แหละคือการเดินธรรมจาริกที่ทำกันมาแต่อดีตเมื่อหลาย10 ปีมาแล้วโยมเจ้าพระคุณสมเด็จท่านนำเองเลยนะสมัยที่ดำรงสมณศักดิ์ที่พระพิมลธรรมท่านพาเดินเลยเดินเพื่อทำความเพียรขัดเกลากิเลสในใจของตนเองโดยอาศัยน้ำเหงื่อนี่แหละล้างน้ำใจล้างกายวาจาใจเนี่ยให้มันงดงามท่านพาทำมาโดยตลอดบวกกับวิชาวิปัสสนากรรมฐานสติปัฏฐาน4ยุบหนอพองหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอนี่แหละคือต้นตำรับของประเทศไทยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระ
โดยท่านมอบหมายให้พระมหาโชดกญาณสิทธิในสมัยนั้นเนี่ยไปเรียนวิปัสสนาธุระจากประเทศพม่าจนเข้าใจท่องแท้แล้วก็กลับมาเผยแพร่ที่เมืองไทยจนเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางยิ่งกว่ากรรมฐานใดๆในประเทศกว้างไกลมากท่านผู้ฟังอันนี้ต้องยอมรับนะว่ากว้างจริงๆทำไมถึงกว้างเพราะคณะสงฆ์ผู้ใหญ่สนับสนุนและส่งเสริมมหาวิทยาลัยสงฆ์สนับสนุนและส่งเสริมถึงขนาดตั้งเป็นสถาบันวิปัสสนาธุระมหาวิทยาลัยสงฆ์นั้นก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมีกฎข้อบังคับของนักศึกษาด้วยว่าถ้าสอบจบชั้นปริญญาตรีโทเอกก่อนจะรับใบประกาศหรือใบปริญญาต้องอยู่วิปัสสนากรรมฐานก่อนตามข้อกำหนดนี่สำคัญมากเพราะฉะนั้นการศึกษาและการปฏิบัติคณะสงฆ์จึงทำควบคู่กันมาโดยตลอดจนเป็นที่ยอมรับของผู้คนในสังคมเพิ่มขึ้นโดยลำดับครูบาอาจารย์สายกรรมฐานอื่นๆก็เช่นเดียวกันมีการเผยแพร่แนวคิดวิธีการปฏิบัติบริกรรมที่แตกต่างกันไปช่วยกันคนละไม้คนละมือพยุงจิตใจของญาติโยมเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ให้เข้าสู่แนวทางสัมมาปฏิบัติที่ถูกต้องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกันหมดเลยไม่มีใครที่ไม่นำญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเข้าสู่แนวทางสัมมาปฏิบัติแน่นอนทุกท่านทุกสายทุกข้อปฏิบัตินำเข้าสู่แนวทางสัมมาปฏิบัติทั้งหมดแต่ว่าสายยุบหนอพองหนอเนี่ยเดินอยู่ตั้งแต่ต้นเลยคือความถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้นตามคัมภีร์พระไตรปิฎกมหาสติปัฏฐานสูตรท่านผู้ฟังท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาสภมหาเถระท่านจบปริญญาธรรม8ประโยคท่านแปลคัมภีร์วิสุทธิมรรคซึ่งเป็นเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเป็นเรื่องของสมถะวิปัสสนาล้วนๆเลยโยมท่านจึงมีความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างดีเมื่อท่านเห็นว่าข้อปฏิบัติของพระสงฆ์เกี่ยวกับเรื่องของการเจริญภาวนาเจริญกรรมฐานเนี่ยส่วนมากยังไม่ถูกตรงตามคัมภีร์สติปัฏฐาน4ท่านก็เลยส่งพระมหาโชดกญาณสิทธิปริญญาธรรม9ประโยคไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานที่ประเทศพม่าซึ่งท่านทราบข้อมูลมาว่าที่นั่นเขาสอนตรงตามคัมภีร์พระไตรปิฎกท่านก็เลยส่งลูกศิษย์ไปแล้วก็กลับมาเผยแพร่จนถึงวันนี้ท่านผู้ฟังส่งผลดีให้กับประเทศชาติบ้านเมืองให้กับพระบวรพุทธศาสนามาโดยตลอดไม่ขาดสายเลยนี่แหละคือข้อปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์ท่านได้จัดและได้ทำให้มีขึ้นและสิ่งหนึ่งที่ท่านดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องก็คือสิ่งที่กล่าวมาตอนต้นการให้พระสงฆ์เดินธรรมจาริกไปตามคามนิคมหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดต่างๆทั่วราชอาณาจักรเพื่อนำธรรมะไปสอนไปบอกนำข้อปฏิบัติไปให้ญาติโยมถือปฏิบัติให้ถูกต้องกันสายยังหนอโห
วายังหนอนี่แหละคือแนวทางปฏิบัติตามมหาสติปัฏฐานสูตรเริ่มต้นชั้นอนุบาลด้วยวิธีการบริกรรมช้าๆแบบนี้แหละโยมดีนักแลทำไมถึงว่าดีทราบไหมโยมถ้าใครไม่เคยปฏิบัติแนวนี้จะไม่รู้นะอาตมาภาพเนี่ยเดินมาแนวนี้ตั้งแต่เริ่มต้นบวชมาไม่กี่วันก็เข้าสู่กรรมฐานเลยโยมซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอแบบนี้แหละทำไมอาตมาภาพถึงว่าดีคนที่ไม่เคยปฏิบัติไม่เคยรู้จักพระพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้มาก่อนเมื่อมาเดินจงกรมนั่งสมาธิตามแนวทางยุบหนอพองหนอนะรู้ไหมว่าดียังไงมันเห็นกิเลสตัวเองชัดเจนมากกิเลสมันดิ้นรนมันดิ้นสุดๆดิ้นจนกระทั่งเราเห็นตัวมันชัดเจนเลยโยมทีนี้ปฏิบัติไปเนี่ยเราก็จะเข้าใจกิเลสว่าตัวกิเลสหน้าตากิเลสลักษณะของกิเลสอาการของกิเลสกำลังของกิเลสมันเป็นยังไงแล้วเราจะแก้มันยังไงจะจัดการมันยังไงนี่ครูบาอาจารย์ท่านก็คอยแนะคอยบอกคอยสอบอารมณ์ให้เราทุกวันเราก็ค่อยๆกำจัดมันทีละเล็กทีละน้อยทีละนิดทีละหน่อยโดยอาศัยวิธีการที่เป็นคำบริกรรมที่เป็นการเดินการย่างการก้าวด้วยสตินี่แหละจัดการมันทุกวันมันอ่อนแรงและมันก็หายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวหายไปชั่วขณะไอ้สิ่งที่บอกว่าหายไปชั่วขณะนั่นก็คือไอ้พวกนิวรณ์ห้านะโยมมันหายไปนะตอนแรกเนี่ยโอ้โหมันดิ้นรนสุดๆอาตมานี่เกือบหนีกลับบ้านนะเกือบหนีกลับวัดเดิมปฏิบัติตอนแรกเพราะสามเณรนี่มันวุ่นวายเสียงมันรบกวนไปโทษสิ่งข้างนอกนี่คือการเดินยังไม่ถึง7 วันนะปฏิบัติไม่ถึง7 วันนะหงุดหงิดงุ่นง่านกิเลสมันแสดงอาการโอ้โหใครถ้าลองปฏิบัติแนวนี้แล้วจะรู้เลยว่าตัวกิเลสเนี่ยมันร้ายมากร้ายจริงๆแต่พอเราจับทางมันได้เท่านั้นแหละโอ้โหทีนี้เล่นกิเลสสนุกก็ได้เล่นกับมันสนุกเลยโยมเขกกะโหลกมันเมื่อไหร่ก็ได้จริงๆอันนี้พูดเป็นอุปมาให้ฟังโยมถ้าปฏิบัติกันจริงๆจังๆเดี๋ยวโยมก็จะทราบจะรู้เองแหละว่ามันเป็นยังไงแนวทางเนี้ยโยมอาตมาเชื่อมั่นตัวเองนะเป็นแนวทางที่ถูกต้องที่ครูบาอาจารย์ท่านนำพามาเนี่ยถูกต้องแล้วโยมแนวทางอื่นสายพุทโธสายสัมมาอรหังสายรูปนามสายอานาปานสติก็ถูกต้องเหมือนกันโยมไม่ใช่ไม่ถูกฮะแต่อาตมามาทางนี้แล้วเห็นว่ามีตำราคัมภีร์พระไตรปิฎกซึ่งเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดๆคือมหาสติปัฏฐานสูตรรับรองเอาไว้อาตมาจึงมั่นใจในทางนี้แค่นั้นเองเพราะมีบาลีรับรองไงโยมอาตมาจึงเชื่อมั่นและครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านเผยแผ่แนวปฏิบัติยุบหนอพองหนอท่านก็มีความเชื่อมั่นเหมือนกันแล้วท่านก็พาโยคาวจรทั้งหลายเนี่ยเข้าสู่แนวทางสัมมาปฏิบัติได้เป็นอย่างดีจนกระทั่งถึงวันนี้การปฏิบัติแนวนี้ก็ยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีแนวโน้มจะขยายตัวออกไปยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำไปไม่ใช่ลดลงนะขยายยิ่งกว่าเดิมขยายยังไงครูบาอาจารย์พระมหาเถระผู้ใหญ่ในระดับมหาเถรสมาคมรับเป็นภาระธุระสนับสนุนส่งเสริมโดยมติของมหาเถรสมาคมโยมคิดว่าขยายไหมล่ะแต่ก่อนทำอยู่แค่กองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์เป็นหน่วยงานเล็กๆอยู่ภายในวัดมหาธาตุ
ต่อมาก็เริ่มขยายออกไปมีครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆให้ความสนใจใส่ใจศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติจนเกิดผลแล้วก็นำไปพูดไปบอกไปบรรยายไปให้ความรู้กว้างขึ้นมากขึ้นคนก็เริ่มรู้จักมากเมื่อคนเริ่มรู้จักมากก็ต้องการปรารถนาที่จะมาฝึกฝนมาลองทดสอบคนก็แห่กันมาเต็มวัดมหาธาตุเลยสมัยก่อนเนี่ยสมัยที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์อาจอัสสภมหาเถระท่านยังคงมีชีวิตอยู่โอ้การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัดมหาธาตุตามแนวทางสติปัฏฐานสูตรยุบหนอพองหนอเนี่ยโยมล้นวัดบอกได้เลยว่าล้นเลยฮะเต็มไปหมดเลยจนทำให้เกิดกระแสที่ทำให้หลายๆฝ่ายทนไม่ได้พอพูดอย่างนี้ครูบาอาจารย์บางรูปก็เริ่มใจเอะใจแล้วก็เริ่มมองผู้ดำเนินรายการว่าน่ะเอาแล้วกูว่าแล้วเตรียมจะเล่นเขาแล้วเนี่ยเปล่าครับผมกำลังพูดถึงเรื่องผู้ใหญ่ในประเทศระดับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินสนพระไทยเสด็จมาขอขึ้นกรรมฐานกับหลวงพ่อโชฎกญาณสิทธิสมัยนั้นท่านเป็นท่านเจ้าคุณอุดมวิชาญาณเถรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดขออภัยครูบาอาจารย์เจ้าคุณพระอุดมวิชาญาณเถรนั่นน่าจะใช่ขอขึ้นกรรมฐานกับท่านผู้นั้นก็คือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสมเด็จย่าศรีสังวาลญาติโยมเสด็จมาเจริญสติปัฏฐาน4ภายในพระมณฑปเขตพุทธาวาสวัดมหาธาตุและนอกจากพระองค์ท่านแล้วข้าราชบริพารผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านและนักธุรกิจพ่อค้าผู้มีชื่อเสียงหลายต่อหลายท่านหลายคนก็มาปฏิบัติแนวนี้กันเยอะและทำให้เกิดครูบาอาจารย์ที่โด่งดังไปในระดับโลกหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีก็เป็นลูกศิษย์วัดมหาธาตุนี่แหละลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อจรัญทั้งหมดวัดตาลเอนวัดมเหยงวัดอะไรแล้วแต่แนวนี้ทั้งหมดเลยญาติโยมทุกท่านการเดินธรรมจาริกที่ทางรายการปรารภและพูดมาในระยะที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็มาแต่งเพลงเพื่อให้กำลังใจพระที่ท่านเดินธรรมจาริกเดินธรรมญาตราเดินธุดงค์กันเนี่ยก็เพราะเหตุเช่นนี้นี่แหละจึงฝากให้พวกเราญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายพระคุณเจ้าที่เคารพถ้าลูกวัดของท่านขอลาท่านไปเดินธรรมจาริกกับหมู่คณะของครูบาอาจารย์ใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นท่านพระอาจารย์จรัญนังคโนอุทยานธรรมดงยางท่านพระอาจารย์สุพิษวัดถ้ำผาใหญ่ท่านพระครูศรีธีราพรวัดวารีสารท่านพระอาจารย์ทองพันธ์ปัญญาทโรที่วัดนิพเพทพลารามวัดไตรสิกขาทลามลตารามหรือจะเป็นสายไหนก็แล้วแต่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์อย่าปิดกั้นลูกศิษย์ท่านนะนั่นน่ะเป็นความโชคดีของท่านที่มีพระลูกวัดท่านใฝ่ในการฝึกฝนตนด้วยการจาริกธุดงค์ให้ครูบาอาจารย์ท่านดูแลกันได้นะครับขอฝากเลยฮะเรื่องจำนวนพระในวัดจะเหลือกี่รูปเนี่ยเดี๋ยวท่านก็กลับมาครับเชื่อผมเถอะกลับมาแล้วทีนี้แหละท่านจะมีความขยันขันแข็งอดทนทำกิจของวัดของศาสนาได้เป็นอย่างดีมากเลยเพราะว่าการออกไปจาริกเดินธุดงค์ธรรมญาตราทั้งหลายเนี่ยท่านจะได้รับความรู้จากประสบการณ์และครูบาอาจารย์
ที่ให้ความรู้ท่านอยู่อย่างสม่ำเสมอตลอดและปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นถ้าหากว่ามีการเตรียมการหรือมีขบวนการจัดบริหารที่ดีไม่ต้องกังวลนะครับ กรณีของคณะพระธรรมยาตราที่มุกดาหารเนี่ยถือว่าเป็นความสุดวิสัยเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆครับเพราะคนที่ขับรถมาชนเนี่ยไม่ใช่คนที่มีวุฒิภาวะนะครับเป็นเด็กนะครับท่านต้องเข้าใจกันนะครับพระสงฆ์ท่านก็เดินตามปกติริมฟุตบาทชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าฟุตบาททางเดินเท้าหรือทางเท้าเดินเพราะฉะนั้นท่านไม่ได้ไปเดินกลางถนนนะโยมใครที่มาตำหนิท่านอยู่ใส่ร้ายท่านอยู่ต่อว่าด่าท่านอยู่คนนั้นน่ะบาปกรรมหลายกิโลหลายขั้นหลายชั้นเลยโยมแล้วเคยดูเถอะทิฏฐธรรมเวทนียกรรมจะไปส่งผลให้กับคนคนนี้คนนั้นที่ว่าที่ด่าตำหนิพระเหล่านั้นจะต้องโดนแน่นอนทิฏฐธรรมเวทนียกรรมหรืออาจจะมีประเภทอุปปีละกกรรมไปแทรกก็ได้ก่อนที่ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมจะไปถึงเนี่ยบางทีอาจจะโดนอุปปีละกกรรมไปก่อนหรืออาจจะเป็นอุปคาตกรรมไปเลยก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมฮะเรื่องกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งมากอย่าทำเป็นเล่นนะโยมพระพุทธเจ้าตรัสสอนพวกเราไว้เกี่ยวกับเรื่องกรรมไว้เนี่ยน่ากลัวมากโดยเฉพาะพุทธศาสนสุภาษิตประโยคหนึ่งที่พระพุทธองค์ตรัสว่านัตถิกัมมะสะมังพะลังแรงอื่นเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีหมายความว่ายังไงหมายความว่าจะให้ระเบิดปรมาณูที่ว่าฆ่าคนตายมหาศาลอย่างไรก็ตามแรงจากบิ๊กแบงที่อยู่ในอวกาศที่ยูนิเวิร์สหรือว่าแกาแล็กซี่มันระเบิดกว้างใหญ่ไพศาลยังสู้แรงกรรมไม่ได้เลยนะโยมกรรมเนี่ยแรงกว่าเยอะแรงยังไงโยมอาตมาไม่ทราบหรอกเพราะไม่ใช่พุทธวิสัยโยมอาตมาไม่มีพุทธวิสัยเพราะนี่คือพุทธวิสัยห้ามคิดห้ามคำนวณห้ามทุกอย่างเดี๋ยวเป็นบ้าโยมพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอจินไตยอจินตยะก็แปลว่าไม่ควรคิดนะเรื่องกรรมหนึ่งเรื่องฌานหนึ่งเรื่องพุทธวิสัยหนึ่งอย่าเชียวอย่าไปคิดบางคนเนี่ยต้องการจะวิเคราะห์เรื่องกรรมต้องการจะรู้จักวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรต่างๆเรียบร้อยฮะวิเคราะห์ให้ตายก็ไม่รู้ถ้าไม่บำเพ็ญบารมีให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองไม่มีวันจะรู้ได้เลยพวกเราจึงศรัทธาแล้วเชื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อด้วยหลักและเหตุผลของพระองค์ท่านพระองค์ท่านไม่เคยบังคับสาวกให้เชื่อเลยแม้แต่นิดเดียวไม่เคยบังคับให้เดียรถีเชื่อแม้แต่นิดเดียวแต่ทรงแสดงแจกแจงหลักปฏิบัติหรือข้อธรรมเนี่ยให้ผู้ฟังทั้งหลายพิจารณากันเองด้วยอะไรฮะด้วยตาหูจมูกลิ้นกายเหรอด้วยปัญญาคนเหล่านั้นพวกเจ้าลัทธิต่างๆเหล่านั้นเขามีปัญญาอยู่แล้วโยมแต่มันเป็นปัญญาอีกทางหนึ่งไม่ใช่ปัญญาสัมมาทิฏฐิเป็นปัญญาทางโลกหรือถ้าจะเรียกให้มันตรงกันเลยก็คือปัญญามิจฉาทิฏฐิเอาพูดกันตรงๆก็แล้วกันไม่ใช่สัมมาทิฏฐิทีนี้ปัญญามิจฉาทิฏฐิกับปัญญาสัมมาทิฏฐิเนี่ย
มันเหลื่อมกันนิดเดียวเอง มันมีตัวกั้นอยู่นิดเดียวเท่านั้นแหละเขี่ยไอ้ตัวนี้ออกไปมันก็เป็นเนื้อเดียวกันหมดแหละอาตมาไม่ได้บอกว่าเป็นอันเดียวกันนะแต่มันมีสิ่งกั้นอยู่นิดนึงพุทธเจ้าทรงอุปมาว่าเขี่ยขี้ผงออกจากตานิดเดียวก็รู้แล้วนะการบรรลุธรรมโยมเคยได้ยินใช่ไหมที่พระองค์ท่านตรัสไว้ในคัมภีร์การบรรลุธรรมเนี่ยเขี่ยขี้ผงออกจากตานิดเดียวเท่านั้นเองเหมือนกับอุปติสสะมานพกับโกริตะมานพฟังธรรมจากพระอัสสชิเพียงแค่ท่อนเดียวเยธรรมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเป็นต้นพวกเนี้ยประโยคเนี้ยจำได้ใช่ไหมเรียนนักธรรมตรีกันมานี่นั่นแหละแค่นั้นเองเข้าใจเลยพระสารีบุตรหรืออุปติสสะมานพเข้าใจเลยแล้วก็ไปบอกเพื่อนโกริตะมานพให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยกันแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงธรรมจนบรรลุเป็นอรหันต์ทั้งคู่แล้วก็ขอบวชเมื่อบวชแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงตั้งให้เป็นเอตทัคคะทั้งสองรูปแล้วก็ให้เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาเบื้องขวาโมคคัลลาเบื้องซ้ายพระสารีบุตรพระสารีบุตรเบื้องพระสารีบุตรเบื้องขวาพระโมคคัลลาเบื้องซ้ายมันจะคล้องจองกันแบบนี้จำง่ายโยมพระสารีบุตรเบื้องขวาพระโมคคัลลาเบื้องซ้ายถ้าใครสวดพระอรหันต์8ทิศก็จะกำหนดจำได้ไม่ยากพระสารีบุตรอยู่ทางทิศใต้พระโมคคัลลานะอยู่ทางทิศเหนือโยมอันนี้คือว่าโดยพระอรหันต์8ทิศนะที่เราสวดกันนะสัมพุทโธทีปะทังเศษโถนั่นแหละที่เราสวดกันนะทีนี้กลับเข้ามาถึงเรื่องของการเดินธรรมยาตราหรือเดินธุดงค์ที่เรารู้จักและมักคุ้นกันเนี่ยนะโยมมีมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมีตั้งแต่ถนนลาดยางในประเทศนี้ในต่างจังหวัดนี่ยังไม่มีเลยโยมถนนลาดยางที่โยมใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยตามเข้าตามหมู่บ้านถนนตามจังหวัดอะไรไม่มีแต่ลูกรังทั้งนั้นเลยถนนใหญ่แค่ไหนที่โยมเห็นเนี่ยเป็นลูกรังหมดเลยต่างจังหวัดเนี่ยจะมีน้อยมากเลยนอกจากเส้นหลักๆเท่านั้นเส้นใหญ่ๆจะเป็นลาดยางซึ่งเป็นสายยุทธศาสตร์ในสมัยก่อนพระสงฆ์เราก็เดินไปตามถนนพวกนี้แหละลูกรังเมื่อก่อนเนี่ยที่มาเป็นลาดยางทุกวันเนี่ยเดินกันมานานแล้วทีนี้พอมายุคนี้ถนนมันเรียกว่ามันมีการพัฒนาและมันสามารถทำให้รถวิ่งได้ความเร็วสูงได้ไงทีนี้เมื่อรถวิ่งความเร็วสูงแต่คนเนี่ยเดินด้วยความเร็วสูงเหมือนรถมันไม่ได้ไงโยมก็ต้องเดินอย่างที่ท่านเดินนั่นแหละเหมือนเดิมแล้วท่านก็เดินบนฟุตบาทหรือว่าทางเท้าที่เขามีไว้ให้ไม่ใช่เดินกลางถนนซะเมื่อไหร่ละโยมแล้วมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยอย่างที่บอกคนที่ขับรถมาชนพระไม่ใช่ผู้ใหญ่ไม่ใช่คนที่มีวุฒิภาวะเป็นเด็กอายุ11เองส่วนที่มาที่ไปจะเป็นยังไงอาตมาไม่ทราบอาตมาไม่สนตรงนั้นหรอกแต่กำลังพูดว่าพระท่านไม่ได้มีความผิดอะไรเลยท่านเดินตามปกติวิสัยของท่านแล้วเดินอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแถวตอนเรียงหนึ่งภาษาทหารเขาเรียกกันแถวตอนเรียงหนึ่งไม่ได้เดินแถวตอนเรียงสองด้วยคือเดินแถวเดียวเลยไปริมถนนของท่านอย่างเนี้ยแต่ไม่มีรถกันข้างหลังไม่มีใครส่งสัญญาณให้ท่านพอเด็กขับรถมาเหยียบ180แล้วก็เลี้ยวรถเข้าใส่พระสงฆ์ถนนก็ออกจากกว้างขวางนะ2 เลนคู่ใหญ่ๆเรียกว่ารถขับแซงกันได้อะเด็กดันขับเข้ามาหาพระเฉยเลยตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่น่าวิเคราะห์น่าคิดว่าทำไมเด็กจึงหันพวงมาลัยใส่พระ
ถ้าหากว่าเด็กขับรถไม่เป็นจริงเด็กคนนี้จะขับมาไกลถึง10 กว่ากิโลได้ยังไงโยมขับมาจากบ้านเนี่ยกว่าจะมาถึงพระเนี่ย10 กว่ากิโลนะนั่นหมายความว่าเด็กคนนี้และผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ปกครองของเด็กไม่ว่าใครก็แล้วแต่จะต้องรู้ก่อนหน้านี้แล้วว่าถนนเส้นนี้มีพระสงฆ์เดินธรรมจาริกกันอยู่จำนวนหนึ่งผ่านหน้าบ้านเขาหรือที่เขาเห็นที่เขารู้นั่นแหละแล้วเดินมาได้สัก10 กว่ากิโลแล้วเด็กคนนี้ไปเอากุญแจรถมาจากใครเป็นคนยื่นกุญแจให้กับเด็กแล้วที่บอกว่าเด็กขับรถไม่เป็นไม่เคยจับกุญแจไม่เคยขับพวงมาลัยไม่เคยอะไรเลยแล้วเด็กขับไป10 กว่ากิโลมึงขับกันได้ยังไงมันขัดแย้งกันไหมโยมลองคิดให้ดีนะข้อนี้อาตมายังไม่ได้โทษใครนะวิเคราะห์ให้ฟังว่าสาเหตุเรื่องราวเหตุการณ์มันเป็นมาอย่างนี้และมันน่าสงสัยน่าคิดแบบนี้อย่าตัดประเด็นอะไรออกไปเสียทั้งหมดนะโยมคนเรานั้นเจ็บแล้วต้องจำแล้วต้องนำมาเป็นบทเรียนอย่างต่อเนื่องด้วยครูบาอาจารย์ที่ยังเดินธรรมจาริกกันอยู่นะครับผมขอบอกนะครับว่าจำเอาไว้เป็นบทเรียนเชียวอย่าให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับหมู่คณะสงฆ์ของเรากันอีกอะไรที่เราระมัดระวังให้กันได้ควรระมัดระวังถ้าไม่มีรถกันข้างหลังไม่มีรถอยู่ข้างๆผมขอแนะนำนะครับนกหวีดครับแขวนเอาไว้ที่หัวแถวใครเดินหัวแถวแขวนไม่1 อันอยู่ท้ายแถวแขวนไม่1 อันพอมีอะไรผิดปกติเป่าปี๊ดให้ทุกคนรู้เลยว่ามีเรื่องสำคัญและทุกคนต้องหลบลงข้างถนนให้หมดนี่คือสิ่งที่อยากจะให้ทำกันส่งสัญญาณครับปี๊ดเนี่ยทุกคนกระโดดลงเนี่ยจากหนักก็จะกลายเป็นเบาจากเบาก็จะไม่เป็นอะไรเลยช่วยได้นะครับนกหวีดเนี่ยในทางการทหารก็ดีหรือหน่วยเก็บกู้หรือไปช่วยเหลือผู้คนนะฉุกเฉินอะไรเนี่ยเขาใช้นกหวีดนะครับในการช่วยคนเนี่ยดูอย่างตัวอย่างหนังเรื่องหนึ่งถ้าใครเคยดูเนี่ยก็จะรู้เลยโรสนะเรือไททานิกล่มแตกลอยทะเลอยู่เย็นอากาศเย็นมากน้ำก็เย็นนอนอยู่บนแผ่นไม้เสร็จแล้วมีนกหวีดเนี่ยอยู่ที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่นอนตายอยู่บนน้ำเนี่ยโรสก็เหลือไปเห็นเพราะว่ามีคนเนี่ยตะโกนเรียกแล้วโรสไม่มีเสียงตะโกนให้เจ้าหน้าที่ได้ยินก็เลยลงจากแผ่นไม้ว่ายไปหยิบเอานกหวีดของคนที่ตายนั่นแหละแล้วก็ตะเบงลมออกมาเป่าให้มันดังๆวีดรอดชีวิตมาจนถึงนั่นแหละวันนั้นแหละโยมอันนี้ในหนังนะยกตัวอย่างให้ฟังอาตมาไม่ใช่เป็นคนชอบดูหนังโยมแต่มันมีฉากพวกเนี้ยมันออกมาเราก็ดูโอ้มันเป็นข้อคิดมันเป็นสิ่งที่ช่วยได้เนี่ยก็เลยแนะนำว่าถ้ามีนกหวีดคอยส่งสัญญาณถ้ามีเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาทันควันเนี่ยนกหวีดปี๊ดทีเดียวทุกคนหลบพลุบทีเดียวพร้อมกันเลยเพราะได้ยินเสียงพร้อมกันใช่ไหมนะน่าจะมีนะครับน่าจะมีไว้สักอันหนึ่งให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจร่วมกันนะครับอันนี้ผมเสนอเฉยๆส่วนจะปฏิบัติไม่ปฏิบัตินั้นแล้วแต่ครับเพราะมันเป็นสิ่งที่จะสามารถช่วยในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินได้บางทีก็พบสัตว์ร้ายนะอยู่บริเวณในป่าอย่างเงี้ยเป่านกหวีดปี๊ดทุกคนนั่งลงเลยทุกรูปเลยนะครับนั่งชึบแล้วส่งสายตามองให้รอบช่วยกันดูเป็นหูเป็นตา
ระวังระวัยกันนี่เป็นประโยชน์นะผมว่านะหรือว่าญาติโยมคิดว่ายังไงหรือไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เดินกันแบบเงียบๆไม่ต้องสนใจอะไรไม่ต้องระแวดระวังหรือเปล่าอันนี้ลองพิจารณากันดูนะเป็นข้อเสนอของรายการเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นรายการก็นำบทเพลงทางเดินของผ้าเหลืองชื่อทางเดินของผ้าเหลืองโยมไปพิมพ์หาใน YouTube ตอนนี้น่าจะมีคนกำลังเปิดฟังกันอยู่ทางเดินของผ้าเหลืองโยมเข้าไปดูใน YouTube หรือจะพิมพ์ไปใน Facebook ก็ได้แล้วเดี๋ยวโยมก็คงจะได้ฟังกันนะขึ้นต้นว่าวันนี้ดูฟ้าหนักมีข่าวไม่ดีพัดมานะลักษณะเนี้ยทำนองนี้แหละโยมลองเปิดฟังดูแล้วกันเนื้อหาอาตมาว่าเนื้อหาเนี่ยบอกอะไรได้หลายอย่างนะบอกอะไรได้หลายอย่างในเนื้อหาเพลงนี้ได้รสชาติหลายอย่างนะเกี่ยวข้องกันหลายหน่วยงานนะจะต้องเข้ามารับผิดชอบช่วยกันดูแลช่วยกันส่งเสริมช่วยกันสนับสนุนและเป็นการให้กำลังใจแด่พระสงฆ์ที่ท่านทำหน้าที่กันอยู่และอาตมาก็เผื่อเอาไว้ด้วยว่าใครก็ตามอย่าอาศัยเหตุเนี้ยไปสร้างความคับแคบให้กับพระสงฆ์เหล่านี้เดินกันไม่ได้เช่นอ้างว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วออกกฎระเบียบมาห้ามไม่ให้พระสงฆ์เดินธรรมจาริกถ้าอย่างนี้แล้วก็ฉิบหายเลยหน่วยงานไหนออกมาฉิบหายทั้งหน่วยงานนั่นแหละขอบอกไว้เลยนะอย่าเชื่อนะเนี่ยที่ไปปิดกั้นพระสงฆ์ไม่ให้อยู่ในป่าในเขาในดงเนี่ยโดยอ้างกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ถูกกฎหมายคุณน่ะแต่รู้ไหมนั่นน่ะคือการกระทำอะไรอยู่ทำอะไรกันไปคิดกันเองนะไปศึกษาดูกันให้ดีชาติเนี้ยคุณอาจจะได้บำเหน็จบำนาญได้เงินเดือนได้เกียรตินิยมได้คำชมได้การยกย่องว่าคุณสามารถไล่พระออกจากป่าได้คุณเก่งชาตินี้คุณเก่งมากแต่เมื่อตายจากชาตินี้ไปแล้วเนี่ยไม่รู้นะยมพบาลเนี่ยเขาจะจัดการพวกคุณยังไงคุณไปว่ากันตรงนั้นก็แล้วกันตอนที่คุณหมดลมหายใจนั่นแหละแล้วยมพบาลก็นุ่งผ้าเตี่ยวสีแดงมารอคุณอยู่นะคุณไม่มีทางหนีพ้นหรอกกรรมในชาติปัจจุบันเนี่ยที่คุณทำอะไรกันไว้นะมันจะติดตามคุณไปตลอดทุกภพทุกชาติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้พวกเราไม่ได้พูดเองไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรไม่ได้ห้ามบอกให้ฟังเพราะฉะนั้นอย่าอาศัยเหตุอย่างนี้มาปิดกั้นการทำความดีของพระสงฆ์ใครปิดกั้นความดีหรือการกระทำความดีของพระสงฆ์นะฉิบหายทั้งหน่วยงานไม่มีเจริญหรอกขอบอกเลยโยมอาตมาเป็นคนพูดจาตรงนะโยมแล้วก็ไม่เคยที่จะหวั่นเกรงกับอะไรทั้งสิ้นเพราะสิ่งที่ทำที่พูดที่คิดเนี่ยเป็นไปตามธรรมตามวินัยไม่ได้ด่าใครนะแต่พูดถึงเหตุและผลให้ฟังใครที่ทำความไม่ดีเอาไว้อย่างไรกรรมก็จะเล่นงานคนคนนั้นแน่นอนชาตินี้ไม่ถูกกรรมเล่นงานก็ไปชาติต่อไปก็แล้วกันอปราประเวทนียกรรมนู่นส่งไปนู่นเลยโยมหนีไม่พ้นไม่มีทางหนีพ้นหรอกเพราะฉะนั้นในชาตินี้โยมเลือกเอาจะทำความดีหรือจะทำสิ่งไม่ดีจะสั่งสมบุญหรือจะสั่งสมบาปเลือกได้พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามนะ
แต่ทรงตรัสบอกไว้ถึงผลน่ะผลที่จะได้รับต่อไปในชาติต่อไปเนี่ยจะเผ็ดร้อนยังไงจะมีความสุขอย่างไรตรัสบอกไว้หมดและพวกเราก็เชื่อพระพุทธเจ้าพวกเราไม่เคยเชื่อพระผู้เป็นเจ้าที่ไหนเลยนอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นเหมือนดั่งองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ที่ทรงมีพระปฏิญาณไว้จำได้ไหมที่อัญเชิญมาอ่านให้ท่านทั้งหลายได้ฟังที่พระองค์ตรัสความตอนหนึ่งว่าและเพื่อจะให้เป็นเครื่องเตือนใจตัวข้าพเจ้าและเป็นเครื่องเย็นใจแห่งผู้ซึ่งมีความรักใคร่มุ่งหมายความดีต่อข้าพเจ้าปราศจากวิตกกังวลใจด้วยความประพฤติรักษาตัวของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงขอสมาทานข้อทั้งหลายที่จะกล่าวต่อไปนี้ 1. ข้าพเจ้าจะไม่มีจิตยินดีน้อมไปในศาสนาอื่นนอกจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระธรรมอันพระองค์ได้ตรัสรู้ชอบดีแล้วกับทั้งพระสงฆ์หมู่ใหญ่อันได้ประพฤติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเลยเป็นอันขาดจนตราบกว่าสิ้นชีวิตเห็นไหมท่านผู้ฟังเราจึงเชื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามพระองค์ท่านไงองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่รัชกาลที่5พระองค์ทรงมีพระราชปฏิญาณไว้ชัดเจนข้าพเจ้าจะไม่มีจิตยินดีน้อมไปในศาสดาอื่นนอกจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระธรรมอันพระองค์ได้ตรัสรู้ชอบดีแล้วกับทั้งพระสงฆ์หมู่ใหญ่อันได้ประพฤติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเลยเป็นอันขาดจนตราบกว่าสิ้นชีวิตและจะให้อาตมาไปเชื่อใครล่ะจ๊ะโยมถ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าจริงไหมเดี๋ยววันนี้มาว่ากันเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาว่ากันใหม่หมดเวลาวันนี้ขอสมมุติยุติรายการไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรหยาดน้ำตาหลั่งรินท่วมแผ่นดินเมื่อได้ยินข่าวเศร้าวิปโยคใหญ่น้อมดวงจิตทรงเสด็จสู่ฟ้าไกลองค์เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาผู้ทรงธรรมโครงการกำลังใจพระตราตรำชุบชีวิตผู้พลังทำให้ฟื้นคืนทรงเมตตาผู้ต้องขังหลังกำแพงจุดใต้แสงแห่งโอกาสส่องสดชื่นพระหัตถ์ยืนโอบอุ้มผู้ขมขื่นทรงหยัดยืนเพื่อสตรีและเด็กไทยนักกฎหมายผู้ยึดมั่นความยุติธรรมทรงน้อมนำพระปรีชาอันยิ่งใหญ่เพื่อปวงชนพ้นทุกสุขเกรียงไกรจารึกไว้ในแผ่นดินไม่เลือนลางพระคุณงามความดีที่ทรงสร้างเป็นแนวทางส่องสว่างไม่จืดจางขอน้อมกราบทรงเสด็จสู่ฟ้ารางสถิตข้ามฝากฟ้าชั่วนิรันดร์
แล้วเด้อมาแผ่นแล้วเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมเป็นเสียงที่เป็นสิริมงคลมาแล้วมาถึงบ้านมาถึงเฮือนมาถึงที่นอนมาถึงเตาไฟมาถึงพวงมาลัยกำรถมากุเจ้ามาธรรมะกับพี่น้องทั้งหลายเป็นสิริมงคลกับตัวจาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังการฟังธรรมตามกาลเวลาเป็นมงคลประเสริฐอันนี้เป็นพุทธภาษิตดีกว่าเอาไปได้ฟังเสียงอย่างอื่นเป็นการเสียงยั่วยวนป่วนอารมณ์ทำให้เกิดความใคร่ความอยากความฮึกเหิมความปรุ่งโลดต่างๆในทางที่จะทำให้เราเดือดร้อนแต่เสียงธรรมนี้เป็นเสียงที่เป็นมงคลฟังเข้าหูแล้วจะได้นำไปกึศใจบรรทุกไว้ในมันสมองเมื่อต้องการมาเราจะได้ใจทวงทันทีทันใดธรรมะมีความจำเป็นที่จะต้องใจทุกลมหายใจเข้าออกทุกวันนี้เราปรารถนาคนดีต้องการคนดีต้องการอาหารที่สะอาดถูกปากกินแล้วไปบ่เป็นพิษเป็นภัยต้องการลมหายใจที่สะอาดบ่ต้องการอากาศที่เป็นพิษเป็นภัยต้องการคนที่อยู่ใกล้ๆเฮาเป็นคนดีต้องการผลไม้ที่ดีต้องการข้าวที่มีคุณภาพต้องการอากาศที่ปลอดโปร่งบ่มืดฟ้าบดฝนบ่หนาวเกินไปบ่ร้อนเกินไปฝนบ่หนักเกินไปทุกคนปรารถนาความดีทั้งนั้นต้องการความดีทั้งนั้นแต่บางครั้งเฮาบ่ได้ข้อมูลที่ถูกต้องจึงไปแสวงหาความดีที่บ่ถูกต้องนำเอาโรคภัยไข้เจ็บมาสู่ร่างกายหายใจบ่ออกหายใจฝืดเป็นเจ็บคอเจ็บท้องปวดหลังปวดแล่เพราะเอาไปได้ข้อมูลที่บ่ถูกต้องดังกำบักเก่าเปิ้นว่าหนทางดีบ่เตียวเหลียวเข้าป่าเลิกจั่งจะสู้เปิงกาง่อมมาก้มอกก้มใจมาจวนกันกินเหล้าเมายาสุ่มกันเป็นที่อันนี้เรียกว่าหาทางแก้ความทุกข์ในทางที่ผิดนานไปเมินไปก็เลยติดกันไปเป็นละนาวใกล้จะเข้าวาสานี่ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายหันกลับเข้ามาสู่ทางดีร่างกายก็บ่ทรุดโทรมเร็วบ่เจ็บบ่เป็นอย่างนักหนาปาป้านนั่นก็คือเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ให้กรรมถ้าเลิกได้ก็เลิกตลอดไปหาหนทางที่ดีเตียวจะไปเร็วหาหนทางที่บ่ดีผัวมีอยู่ก็อยู่กับผัวเมียมีอยู่ก็อยู่กับเมียอย่าไปนอกอกนอกใจกันอันนี้ปิกมาหาทางดีถ้าเอาไปหาในทางที่บ่ดีไปเสาะแสหามีปัญหาเกิดขึ้นสองบ้านสองเมียสองผัวปัญหามันเกิดขึ้นเพราะเอาบ่เตียวทางดีธรรมะนี้แนะนำสอนให้คนเป็นคนดีตลอดเพราะฉะนั้นคนใดที่ทำคุณงามความดีนั้นอย่าไปสงสัยทำไปเถอะบ่ผิดหวังแน่นอนดังที่เคยมีคนมาถามตุลุงตลอดว่าอายุยังหนุ่มอยู่ไปนอนวัดนอนวาไปกินไปทานไปทำบุญสุนทานกระเปิ้นคนเฒ่าคนแก่ว่าบดีอันเนี้ยคือได้ข้อมูลที่บ่ถูกก็เลยบ่ไปวัดไปวาบ่ไปจำศีลภาวนาสักกรรมไปกลัวคนที่บ่มีความรู้กลัวเปิ้นว่ากลัวเขาว่าคนเฮานี่มีเขานักลำไปงัวควายเปิ้นมีสองเขาเปิ้นช่วยกันควิดเฮานี่มีเขานักลำไปก็เลยบ่จ้างควิดอันใด
เร็วเปิ้งใดกูกลัวคนว่าจะไปตานวัดใต้ก็กลัวเปิ้นว่าไปตานวัดเหนือก็กลัวเปิ้นว่าจะไปปฏิบัติธรรมก็กลัวเปิ้นว่าเขานักลำไปบึดเขาว่าบึดเขาจะติบึดเขาจะนินตาบึดเขาจะว่าลายไปสีสะปะสะปืนมีสองเขาพอแล้วบัทนักขนาการทำความดีเอาใจเอาว่าทำเมื่อใดก็ได้ทำปีนี้ปีหน้าก็ได้ลงมือทำเมื่อตะวานี้ตุลงเอากรรมบะเก่าโบราณมาเล่าพี่น้องทั้งหลายฟังมีหลายคนพูดกับตุลุงแล้วก็โทรศัพท์มาหาตุลุงว่าของเจ้าอี้ของเลิกของเลิกเจ้าอี้ถ้าตุลุงก็นำมาเล่าไผก็บ่ฮู้ตุลุงมาเล่านี่ก็ดีแล้วเพื่อคนรุ่นหลังได้ฮู้กรรมที่ว่าอันยังก็บ่ดีของที่บ่ดีมีอย่างพ้องแล้วตุลุงนำมาเสนอว่า1ตึดกระแส2แพทย์รถตวาน3ลวนผนม4ถมสมุทร5ขุดธรณี6ปีสมณะ6ข้อนี้ได้อธิบายไปแล้วเมื่อตะวานเกี่ยวกับการตึดกระแสคำว่าตึดนี่เป็นกรรมตังเหนือกรรมบ้านกรรมเมืองเฮาตังเชียงใหม่แล้วก็8ภาคเหนือตอนบนเนี่ยห้องเหมือนกันหมดตึดคำว่าตึดนี่ก็คืออุดเหมือนกับเฮาตึดน้ำตึดตั้งน้ำเอาของใส่ขวดแล้วก็เอากระดาษกาเอาอย่างกาตึดไว้บ่ฮื้อมันออกบ่ฮื้อมันพิวบ่ฮื้อกลิ่นมันออกตึดไว้คำว่ากระแสนี่ก็คือหนทางหรือทางแม่น้ำตึดกระแสนี่หมายความว่าอึดเอาน้ำมาไว้เป็นของตัวเนี่ยหมดบ่เอาไปไหลไปที่อื่นตึดหนทางเปิ้นเกยเตียวแล้วบ่ฮื้อเปิ้นเตียวบ่ฮื้อเปิ้นเดินอันเนี้ยคือตัวที่บดีเป็นที่คึดเปิ้นจะเดินทางไปหั่นแล้วไปตึดเปิ้นเหียไปตักเปิ้นเหียบ่ได้ไปสกรรมหมู่นี้เป็นต้นคนเฮาก็เลยมีเขานักล้ำไปบางสิ่งบางอย่างจะทำมาอย่างทำลงไปเตอะตัดสินไปเตอะของที่เฮาทำนั้นมันบ่เดือดร้อนตนเองมันบ่เดือดร้อนคนอื่นอันใดที่มันเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนคนอื่นนั้นก็พยายามหลีกเลี่ยงจะไปตึดปล่อยไปตามวิถีชีวิตของตัวเองอันใดที่มันบ่ดีก็ควรจะตึดอันใดที่มันดีจะควรจะตึดสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีไว้เถอะจะกินจะทานอะไรอย่างก็ตามทำไปเถอะจะไปคิดว่าปัวเขาว่ามันมีเขานักลำไปและทำอย่างหนึ่งคนต่ำบ้านต่ำจองต่ำบ้านต่ำเมืองเอาก็พอประมาณอย่างน้อยหุผิดหุถูกหุบ่ถูกหุเพราะว่ากันคนเอาก็เลยเยอะๆย่องบ่กล้ากระทำกันพอเปิ้นจะทำนั่นก็ไปตึดหนทางเปิ้นจะสร้างความเจริญแก่ส่วนรวมแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแต่ตัวเองกัวเดือดร้อนก็พากันโวยวายขึ้นอันนี้ก็ไปตึดคุณงามความดีของเปิ้นตัวบัดเนี้ยแล้วเปิ้นจะเนี้ยตอบไปว่าเปิ้นเอาละไว้มันเสียสาระเสียประโยชน์เป็นต้นว่าถนนหนทางกลางเปิ้นจะตัดผ่านไปมาสะดวกกับคนส่วนรวมเจ็บเป็นเย็นอุ่นไปโรงยาง่ายจะไปวัดไปวาก็ไปง่ายตัวบ่ทำละเปิ้นทำไปขวางทางเจริญเปิ้นบ้านเมืองจะล่มจะจมกับตึกกระแสเนี่ยตึกหนทางเนี่ยพอออกไม่ออกของหมู่เฮาเข้าใจกันดีๆแล้วเร่งทำคุณความงามความดีให้เว้ยๆบัดเดี๋ยวนี้คนดีอยู่ที่ไหนส่วนมากไปเข้าใจว่าคนรวยมั่งมีสีสุขเป็นคนดีคนมีกรรมหู
จบปริญญาตรีโทเอกเป็นด็อกเตอร์เป็นผู้ดีเฮาไปสถาปนาคนเหล่านี้ว่าเป็นคนดีเฮาบ่ได้ไปถึงเก้าถึงห้าถึงที่ถึงกลางมันให้ก่อนเฮาก็เมาว่าเป็นคนดีบางคนทำดีโดยที่ไผ่บหูบหารก็ไปเมาเอาเปิ้นว่าเป็นคนบดีโมนิเป็นต้นเพราะฉะนั้นหนทางที่เราจะแก้ไขนั้นอย่าไปตึดหนทางไผอย่าไปตึดกระแสแม่น้ำไผจะเฮียนอย่างปอเปิ้นเฮียนตามความรู้ความสามารถของเปิ้นไผจะเกิดร่ำสร้างให้อย่างลูกไผจะเฮียนให้อย่างที่ไหนปล่อยเปิ้นเฮียนจะไปตึดเปิ้นบางเตื้อก็ได้ยินเอาไปเฮียนวิชาชีพเนี่ยปันได้กินแทนที่มันจะเจริญยิ่งกว่านั้นไปสอนให้เปิ้นเฮียนวิชาชีพซ่อมรถเครื่องกาซ่อมคอมพิวเตอร์กาอย่างมูนี้เป็นต้นเปิ้นจะได้เป็นเจ้าขุนมูลนายไปเกิดไปเกิ่งความดีของเปิ้นเนี่ยก็เลยบ่ได้ห้ามได้เฮียนวิชานั้นตกรรมบางทีก็บ่ถูกตามอาชีพของตัวเองเปิ้นจะประกอบการค้าการขายบางทีก็กลัวเปิ้นเหลือกดตัวเองก็ไปตึดไปเกิดไปเกิ่งเปิ้นเนี่ยอันนี้เปิ้นว่าคิดใหญ่ไผจะทำอันอย่างที่ไหนไปที่ไหนมาที่ไหนก็พยายามปล่อยตามกระแสเปิ้นถ้าสิ่งใดมันเป็นของบดีมันจะเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนคนอื่นอันนี้ก็ควรจะตึดได้อย่างตู้ลุงทำธรรมะมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายว่าอันนั้นมันบดีเนอบดีกับตัวเองคือเปลี่ยวลูกเปลี่ยวหลานปุ้นไปเนี่ยไปทำเนื้อมันบดีอันนี้เขาตึดอบายไว้หนทางไปสู่ที่บดีบ่งามไว้คือกันเพื่อวันหน้าวันตามาถ้าเขาเลิกได้เขากลับหลังหันดีขึ้นมาก็ยังเป็นประโยชน์กับตัวกับประเทศชาติบ้านเมืองได้คนดีไว้ในสังคมได้คนดีไว้กับบ้านกับเมืองต่อไปนี่เป็นต้นเพราะธรรมะคำสั่งสอนในทางศาสนาทุกศาสนาปรารถนาตัดใจคนเป็นคนดีถ้วยที่มันสะอาดเอามาใส่แกงมันก็อาจจะเป็นพิษเป็นภัยกับท้องกับไส้ต้องล้างต้องเช็ดให้มันเรียบร้อยสะอาดสะอ้านพักไม้ใส่เกลือที่จะเอาใส่หม้อแกงไม่ใช่ว่านับได้หมวดมัดติดจากวักเวกเข้าใส่ไม่ใช่ต้องใส่อันใดมันบดีกินก็เอาออกไว้อันใดดีกินก็เอาใส่หม้อแกงเป็นชิ้นเป็นปลาต้องล้างให้มันสะอาดอันนี้คือหมายความว่าเอาแนะนำให้กันดีไม่ใช่ว่าตึดคุณงามความดีให้กันเพราะสิ่งที่เราทำไปนั้นมันบดีเดือดร้อนกับพ่อกับแม่ด่าพ่อด่าแม่ด่าครูบาอาจารย์ด่ารัฐบาลหมดเนี้ยเฮาคิดใจเฮาพ้องว่าเฮาทำประโยชน์อะไรอย่างแก่ประเทศชาติบ้านเมืองพ้องถึงวันนี้รัฐบาลทำมาอย่างพ้องกับประเทศชาติบ้านเมืองถึงวันนี้เฮากับรัฐบาลคนละเรื่องเลยบางคนนี่บักกึดใจแหกก่อนด่าพระด่าภายไปเลยรัฐบาลมันมีกี่กระทรวงแต่ละกระทรวงนี้เป็นกระทรวงที่นักหนาปาป้านกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงศาสนากระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงกลาโหมมันมีนักแต่ละคนก็มีตั้งจิตตั้งใจกันบางทีเฮาก็กู้ออกไปแล้วบ่สร้างสรรค์ไปกดไปเกิดไปเกิ้งคุณงามความดีของเปิ้นไปขัดไปแย้งคนที่ฟังแล้วฟังบ่ถูกก็เลยเข้าใจตามที่เฮาว่าไปตามนั้นเพราะฉะนั้นเฮาต้องสร้างสรรค์บ้านจองบ้านเมืองของเฮาเจริญคนได้เข้าวัดเข้าวาคนได้เคารพนับถือกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองถึงวันนี้คนหันแก่ตัวมันนักล้ำไป
จะเอาเหี่ยคนเดียวฟังไผ่ซื้อหวยต้องการรางวัลที่1คนเดียวหมดจะเอาเข้าตัวเองถูกแล้วเป็น10 ล้าน20 ล้านแล้วงวดหน้ายังซื้อแถมอยู่เฮาบ่กึดหาเมื่อเฮาบ่มีเมื่อเฮามีแล้วควรจะย่างป้องให้คนอื่นผูกพ้องข้างเขาในอกในใจในบ้านในจองของเฮาอย่าหมดเฮาจะสังเกตง่ายๆตู้ลงเคยสังเกตเพื่อมีการในงานอย่างแจกเครื่องรางของขลังของดีว่าอันเถอะมีการมีงานอย่างเปิ้นมาเฮาก็ต้อนรับเปิ้นการผ้าป่ากระตานกฐินกาการเปลี่ยนการอย่างหมู่นี้มาเป็นหมู่ก็เลยต้อนรับเรื่องของเจ็บมาพอว่าอันนี้ว่านี่ของนี้ยังว่าแถมอยู่ทั้งที่ตัวบ่พอตัวเก่าว่าตัวดีกาบดีกาบ่ได้พอต้องการของดีๆจะคืนเงินใหม่ก็หาวันดีๆอยู่ต่อไปแล้วจะได้ร่ำได้รวยโดยวิธีการร่ำการรวยของตัวเองนั้นได้มาวิธีใดบ่กึดจะได้ฟุกอย่างเดียวอันนี้เป็นนิสัยของปุถุชนเอาธรรมดาในพุทธภาษิตบ่ได้บอกว่าอย่างอันอยู่บ่ได้จะร่ำจะรวยพุทธภาษิตบอกว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติคนล่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียรแล้วก็เนี่ยเวียกเนี่ยการเพราะความเพียรจะร่ำจะรวยเพราะเนี่ยเวียกเนี่ยการคนเอาประเดี๋ยวจะเอาง่ายเกินไปเพราะฉะนั้นพี่ป้านาอาลูกเต้าหลานเลนวงศาคณาญาติทั้งหลายการที่จะโรยที่มันผิดธรรมชาติมันเหมือนนับมีถ้าจะร่ำรวยมีเงินมีทองปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติโอนล่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียรทรัพย์สมบัติจะเกิดขึ้นก็เพราะการหามีพุทธภาษิตรับรองไว้มากมายก่ายกองโดยอาศัยเหตุนี้เราจะไปหวังคือมันร่ำมันรวยโดยผิดธรรมชาติมันเป็นไปบ่ได้ถ้าเป็นไปได้มันก็อยู่บ่เหมือนพี่น้องทั้งหลายจะหันว่ามันผิดธรรมชาติอย่างใดสมมติว่าเอาปลูกลำไยไว้ต้นหนึ่งเอาแก่นมันมาปลูกมาเพาะพันธุ์โดยมันออกมาแล้วเอาไปปลูกต่ออดน้ำใส่ปุ๋ยมันรู้สึกว่าลำไยนั้นจะอยู่เหมือนน้ำพุมาก็บ่ก้นลมพัดมาก็บ่ก้นเอาไข่มันใหญ่เวยๆก็ไปกอบเอาไปตอนกิ่งออกมาพอมันใหญ่มาสักน้อยลมมาตีมันอยู่บ่ได้พูดหมดเพราะมันผิดธรรมชาติลมละลายไปหมดอันใดที่เฮาหวังรวยเพราะว่าถูกหวยกาไปกาของเถื่อนกาอันนั้นก็อยู่บ่เหมือนลองสังเกตพอธรรมชาติเถอะเพราะมันผิดประเดี๋ยวนี้ไปคูดเอาต้นไม้เป็นต้นมาปลูกใหญ่เว้ยมีห่มมีเงาเว้ยแต่ว่าหากมันบ่ไปไกลพอมีลมมีแรงออกมาก็โค่นลงเพราะว่าไปขุดเอาต้นใหญ่มาปลูกแถมที่นึงมันเวยมันตันใจมันผิดธรรมชาติพระพุทธศาสนานี้เป็นศาสนาที่ธรรมชาติมันขมเชื้อมันขมก็ขมตลอดไปเชื้อมันส้มก็ส้มตลอดเชื้อมันหวานก็หวานเชื้อมันหืนก็หืนเชื้อมันเหม็นอย่างภาษาเสือเนี่ยบัดว่าต้นใดเหม็นมดพริกหวานเนี่ยมันผิดธรรมชาติหวานมันก็ไม่ใช่หวานเหมือนน้ำผึ้งน้ำอ้อยมันธรรมดาเนี่ยลองกินข้าวก่อนยังเผ็ดอยู่มันเป็นธรรมชาติของพริกเสียแล้วบ่ห้อยเนี่ยบ่ห้อยกินบ่ห้อยตัวใหญ่ๆเนี่ยลองกินก็เถอะมันถึงขมอยู่มันแต่ขมน้อยเกินไปเพราะไปประชมส่งพันธุ์มันไปอยู่ตามหลักของธรรมชาติคนเฮาขอให้อยู่อย่างธรรมชาติเนี่ยอย่าไปตึดคุณงามความดีของไผจะไปทำการทำงานไปค้าไปขายไปเนี่ยจะใดที่ไหนต้องให้ไปเป็นตามธรรมชาติจ
แต่ไปข่มเหงเต่งแป้คนมันจึงมีวาสนาน้อยอยู่หันแล้วเป็นลูกจ้างลูกแจ้งเอามันสมองตึงบดีอยู่หันแล้วถ้ามันสมองดีอย่างเอากุคนมันก็ร่ำก็รวยกันไปจัดนักแล้วมั่งมีสีสุขกันไปธรรมชาติแล้วมันจะย่อมมีพ่องมีพืชพ่องวัชพืชพ่องพืชนี่ก็คือต้นไม้ยืนต้นกลางวัชพืชนี่ก็หมู่มีหญ้ามีผงนี่มันเอื้อเฟื้อแผ่ซึ่งกันและกันหมู่หญ้าถ้ามันตายไปแห้งไปมันก็เป็นปุ๋ยของไม้ใหญ่อุปมาฉันใดก็ฉันนั้นลักของพระพุทธศาสนานี่ขอให้คนเอามันหามันก้ามันขายมันเนี่ยให้ใส่ส่วนทางไผ่ทางมันซื้อของเปิ้นมาขายก็หันใจคนปลูกพ้องบางทีคนค้าขายนี่มีมันสมองได้นักกว่าคนทำก่อนสมมติว่าไปซื้อกะหล่ำเปิ้นมากิโล3 บาทเอาไปขายเป็น10 บาทลูกจากสวนเอามากาดได้กำไรเป็น2 ตบปุ้นมันใครเกินไปหน่อยแล้วก็อ้างไปเลยอ้างว่าเศรษฐกิจตกต่ำอ้างว่าน้ำมันแพงบางทีบ่มีความจำเป็นอย่างสักหน่อยที่จะไปอ้างก็เพราะว่าลวกใส่ตัวนักลำไปอ้างน้ำมันแพงอ้างเศรษฐกิจตกต่ำพี่เอ้ยน้องเอ๋ยพ่อไปไกลๆเน้อถนนแปลงติ๊กตัดถนนหนทางไปกุฏางบอกว่าเส้นใดสายใดบอกว่าเมื่อค่ำเมื่อคืนเมื่อวันรถเต็มถนนรถเครื่องการรถยนต์การเต็มถนนหลีกเลี่ยงแปลงใดก็ไปไม่ได้จะไปว่าเศรษฐกิจตกต่ำจะได้ไผทำให้เศรษฐกิจตกต่ำเฮาจังว่าไปเลยไปทางใดก็มีการลดกลางมีงานอย่างก็มีการลดกลางบัดเดียวนี้มีงานปล่อยงานรามมาอย่างก็ต้องหาที่จอดรถก่อนถ้าบ่มีที่จอดรถเลยจัดยากมีศพมีซากก็ต้องเอาไปวัดไปวาพุ่นก่อนพอวัดกับโรงเรียนใกล้กันเอารถไปไว้โรงเรียนพุ่นตะก้อนเพิ่นบ่เดือดร้อนเชื่อบ่เดียวเพิ่นเศรษฐกิจเพิ่นดีของเพิ่นแล้วก็บักกินง่ายใจโอ้ยอย่างเฮาอย่างเพิ่นเฮานี่เอาสะปะสะปืนมีคนมาอู้หุตุลงฟังว่าฝรั่งเนี่ยปัวคนไทยกินนักนำไปแกงเป็น2 ถ้วย3 ถ้วยมีปอยมีลามลองสังเกตในวัดในวาจนพอล้นโต๊ะเอาซุกกับพื้นโต๊ะก็มีมันนักลำไปฝรั่งเพิ่นกินอย่าง2 อย่างเนี่ยกินอันที่มีสาระมีประโยชน์นับเพิ่นถึงปัวคนไทยบ้านเมืองเพิ่นเจริญเศรษฐกิจเพิ่นดีก็เพราะว่าเปิ้นบ่สละอย่างเฮาแกงอ่อมก็มีจินดาก็มีน้ำพริกกำปิน้ำพริกน้ำพริกอ่องน้ำพริกฝาเต็มโต๊ะเต็มตั้งเนี่ยเอาไปเดือดว่าเศรษฐกิจบ่ดีเพราะคนไทยของเฮามันกินนักล้ำไปถึงวันนี้มันจะมีสัก 50% อันนี้ที่คนนึ่งเข้าที่หุงเข้ากินคนเดียวส่วนมากนั้นจะนึ่งขายหุงขายเนี่ยกินขายส่วนมากนะคนเฮาบ่ค่อยมีมนต์นึงให้เข้าแล้วบัดเนี้ยอย่างแล้วอาศัยเงินอาศัยทองเป็นพมอกพหมานอันเนี้ยพอออกไม่ออกไปจะไปนับได้นับว่าเฮาเปิ้นไปทางใดก็มีก็วิทยุมีก็โทรทัศน์โทรศัพท์ละอ่อนตัวเต้าหยังโหก็มีโทรศัพท์มือถือขึ้นล่องมันเป็นต้าไผเขาจะไปโยนให้รัฐบาลนั้นยังบ่ถูกต้องเตื้อแปลงถนนสร้างไปมือเตียวป๊อบก็มีติดเตียวตั้งใดก็เป็นรถเป็นรางอย่าประตกประเสื่องจอดขายตำหิมถนนหนทางรถมือสองเหมือนเพิ่นขายผักขายไม้เขาไปซื้อผักกาดก็ไปซื้อรถเครื่องเก่ากับรถยนต์เก่านี่ซื้อผักกาดนี่ยังยากเหลือซื้อรถเก่าขายตามข้างบ้านข้างจองหมู่นี้เป็นต้น
อันเนี้ยนำมาเสนอเมื่อพี่น้องทั้งหลายทางไผ่ทางมันวันนี้ได้นำมาเรื่องตึดกระแสนำเรื่องตึดกระแสมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังเนี่ยก่อนแล้วก็แพร่ตอนร้อนพนมเอาไว้วันหลังบัดเดี๋ยวนี้มัน6 โมงถึงฝ่ายชันนักละไปยังบ่ลุกเดี๋ยวลุกฮัลโหลจำได้กะทุกปีส่งน้ำตาแล้วอยู่จังหายน่ะอยู่จังหายมาแล้วมาแต่ละนั่นเลยอยู่กับลูกกับหลานน่ะจังหายเปลี่ยนมาจากนี้ใจดีนั่นใจสบายใจอยู่ขึ้นอะไรหาคะอะไรหาตัวลุงหาเสียงมันม่วนเนาะโอ้เปิ้นปัดไทยมันไก่เนาะจังเขามันม่วนใจโอ้ดีใจเนอะแม่ออกดีใจก็แม่ออกโอ้เปิ้นฟังงูเรื่องก่อนคนเมืองเนาะโอ้บ่บ้านอย่างฮะโอ้ปะกอดำปะกออย่างมันเนี่ยเนาะตอนนั้นตะกอนตู้ลุงกับไปเตะลงฮันเนี่ยว่านะฮะอันอย่างนะมันหลายเรื่องนะฮะอ๋อใส่กรอบละเกษาตุลุงอ่ะไปแจกลูกแจกหลานแต่รีบแต่เนอะเจ้าพุทธาพิเศษเรียบร้อยละบุญรักษาเนอะแม่เนอะเจ้าเอาไปอยู่เชียงรายก็ยังคือเติงหัดตุลุงอยู่ลูกเนอะฝ่ายแล้วให้จังหวัดมาตุลุงสั่งสอนเรื่องทำบุญทำทานจ้าเนาะไปถามว่าถ้าเอาไปเข้าพรรษาวัดถ้าไปเอาหำวัดมันจะเป็นยังก็เจ้าถ้าเป็นคนบ้านนี่บ่เป็นอย่างเนอะเขามันคือบ้านมี2 วัดนะเจ้าเนาะแล้วก็ว่าจะไปเข้าพรรษาหำวัดหนึ่งดูมันจะได้ออกวัดพุทธกายน่ะที่ตุลุงว่าน่ะเขานักลำไปบ่เป็นนะเรือล่มในหนองทองจะไปไหนวัดนะใครตุลุงมันสอนมันแบบคุ้นของสองแม่เจ้าลูกจะไปโรงเรียนกับนั่นแกสั่งเลยเจ้าแต่ว่าใครปลูกฝังใหญ่ละอ่อนไม่ได้ตุลุงเรื่องบุญคุณต่อแม่สั่งสอนอบรมเรื่องดูมันนะเจ้านะเจ้าประเมินก็จะออกละออกถึงวันน่ะมันไม่รักตั้งแต่เลี้ยงดูอย่างนี้จะปวดใจเจ้าบุญรักษาเนื้อดีใจเป็นอย่างเนื้อจะสอนอยู่จะอยู่ด้วยกันถึงวันฟังใจฮ้อนเถอะจะเอาใจตัวว่าคนเดียวมันบ่ได้ฮัลโหลเจริญพรผมแค่ถามทุกคนหน่อยครับอะไรว่าวันนี้ผมจะย้ายที่นอนนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ได้กะไม่วันศุกร์วันเดียวเนอะเปิ้นบ่เฮินย้ายที่นอนน่ะวันศุกร์วันเดียวน่ะเกิดวันหยังผมเกิดวันศุกร์ครับเกิดวันศุกร์
เดี๋ยวก็เนอะเกิดวันศุกร์6 1 2 3 4 7 5 7ได้ดีกะง่ายตัว1 6 1 2 3 4 7 5 8วันพุธเมื่อคืนเนี่ยจะเป็นอย่างเนอะวันพุธนี่มันเป็นวันกาลีหมดนั้นดีหมดอะแล้วก็วันศุกร์ขอบอกให้กูคนเนอะมันถึงนอนบ่หลับลองสังเกตว่าจะย้ายที่นอนเมื่อคืนเมื่อย้ายที่นอนน่ะมันนอนบ่หลับเปิ้นบ่ล่ำย้ายวันศุกร์นี้ถ้าวันใดเป็นกาลกินีก็เปิ้นก็ปัดแบบเนี้ยบ่ทำตุลงดีใจเนอะที่ปอออกแม่ออกได้ฮับน้ำทำคำสอนในทางศาสนาจากตุลงนำเสนอพี่น้องทั้งหลายได้ฟังข่อยบ้านข่อยเมืองอะโหลเจริญพรยมพิสมัยเสียงชัดแจ๋วดีเหรอเสียงชัดเจนดีฟังแต่90เป็น5ปฏิฟัง96เสียงตะโกนเหมือนว่าเต่าของเขาตลกเสียงตะโกนเหมือนว่าเต่าของเขามันโทรศัพท์ไปหามันบอกสดของเฮานี่สดเลยนั่งเจ็บเอวงับประเดี๋ยวนี้มีอย่างพ้องวันนี้ทาประชาเขาก็ในดินกินได้ซุกในไม้กินลำอะไรอย่างซุกในดินกินได้ในไม้กินลำอะไรอย่างถามมาอ่อนเนาะน้องตัดน้องอาตื่นหรือยังหนูเนาะตื่นแล้วละอ่อนเขาเก่งเขาประชาซุกในดินกินได้ซุกในไม้กินลำอะไรอย่างไปตอบได้ตอบมาลูกน้องป๊อบน้องอามน้องมิ้นน้องพิมน้องฮัลโหลปักแกเจ้านั่นการวันก่อนข้าเจ้าก็โดนหลอกล่อเลยน้ำผึ้งปลอมนะเจ้าแต่ว่าได้ยินตุลุงว่าโดนน้ำผึ้งปลอมดินว่าตุลุงก็โดน呀โดนมุกข่อยบ้านข่อยเมืองเหรอว่ามา4 ขวดแล้วขายอันจะขวดละ204 ขวดเนี่ย240เอาฮาลาล480เอาขึ้นเป็นของปลอมไม่เห็นพร้อมแม่นของปลอมไปเห็นเพราะนั้นจะมันเต้นเนาะทอดพอป่าไปเห็นเนาะอย่างน่ะเขาลูกวังไงมาอีกอ่ะคนวังไงเขาลูกปั่นวังไงมาอีกอ่ะวังไงกับปูเนี่ยเป็นว่ามาหลอกลวงกันเป็นว่าน้ำผึ้งไอ้ยังน่ะน้ำอ้อยไอ้ยังน่ะมันสาบกินเหมือนน้ำผึ้งเลยเหมือนกับตุ่มๆเว้นมันหอมเหมือนน้ำผึ้งตายปัญหาตุลุงหน่อยนะเอากันใหญ่ต่อขาหมุนมามีตาหลอบโตอย่างได้คนอื่นก็ได้น้องใหญ่เต่าขาหมุนไปหมุนมามีตาหลอบโตให้คนอื่นตายเนาะใครก็ได้ลูกต่อไปแล้วหมุนไปหมุนมามีตาหลอบโตนี่เดี๋ยวบะหมี่มีสมัยแต่ก้อนเนี่ยตุ๊โตต่อขามันก็จะเป็นไส้ไส้อย่างไส้ปังไส้หยังเนี่ยมันตามันหลอบโตมันใหญ่ต่อขาเนี่ยไส้หมูกาไส้บังนี่กามันเป็นตาเป็นทกเป็นเซงนี่ใจนี่ใจมันถูกเจ้าอันสมัยแต่ก่อนก็อุ่นว่าบักวัดสิอ่ะบักกับใช่แล้วแม่ก็เจ้าแมนอันนั้นก็แมนอยู่ใจก็แมนอยู่ตามันแหวกโตบักวัดมันเป็นตาบักวัดถามเดียวได้แผมใดล่ะมันมีควัก
เป็นอย่างนั้นมันมีแบบว่าหมุนอ่ะไส้เป็นแบบหมุนเจ้าไส้มันหมุนเนาะไส้โคมมันก็หมุนอยู่นะจากนั้นที่เป็นหมุนปั้นใส่นะคะไว้ช้าเกินไปอีนะจ๊ะป้อมมือตุลุงถูกสักกำสองกำรูไส้มันก็ตาวหัวตาแหวกโถฮัลโหลสวัสดีเจ้าโอ้น้องอย่างฮะน้องเป็นเจ้าน้องอย่างก็น้องบิวน้องบิวเจ้าตอบปัญหาพี่สมัยเนาะตอบปัญหาพี่สมัยข้าวหลามเจ้าข้าวหลามกับอย่างข้าวหลามกับข้าวมิ่งซุกในดินกินได้อ่ะข้าวมิ่งกับข้าวหลามเอาอย่างอื่นมาได้ละซุกในดินอ่ะเอาอย่างก็ได้ลุงเอามันแก้วก็ได้ลุงซุกในดินถ้าจะโทรกันเนาะน้องบิวสวัสดีเจ้ากินข้าวงานล่ะกินแล้วยังไงน่าจะวันนี้วันเสาร์เนาะโรงเรียนปิดไปวัดเนอะวันพุธวันเฮนะไปใส่บาตรตัวไม่อุ้ยโชคดีเนอะน้องเนอะอยู่ดีมีสุขนะลูกเนอะปันใหญ่ปันสูงโอกรรมสุกในดินกินได้สุกเขามีนสุกในไม้กินลำสุกข้าวหลามสบายอกสบายใจป้ากันตื่นกันประตกประเสียงบัดเดี๋ยวนี้ที่โรงเรียนกาดเอาเปิ้นฮับเอาไปแล้วเนอะถึงหลานนาคถึงสะล้อเปิ้นมากันถึงกรรมการถึงครูบาอาจารย์พ่อหลวงก็มาพอก็มาเปิ้นดีอกดีใจตัวเนอะฮัลโหลเจริญพรไปจากเจ้าเจริญจะถามว่าถามยังเวลาเขาไปเข้าต่ำพระจ้าเนี่ยแล้วก็เจ้าเอาไปสวดตีเจ้าตีเย็นเนี่ยแล้วมันดีกว่าดีกันสวดมนต์นี่มันแบบแจ้กรรมแจ้งกรรมด่าลูกแม่เอ้ยไปเตอะไปสวดสวยตัวเจ้ามันเตอะแล้วผมมันมีว่านะลูกหลานว่ามันมีอย่างสักอย่างว่าไปสวดกระเพื่อนมันเป็นยังไงซ้ำหายกะยิ่งบ่มีอย่างนั้นบัดสวดซ้ำหายกะไปสวดแล้วเพื่อนเตอะเข้ากรรมไปเหี้ยวประจ้าเป็นตามดีร้อนจะถามอย่างตั้มว่าบ้านเรามีจันมีงานเนี่ยแต่ตุ๊กเจ้าแล้วเขามีปิ่น6ว่าเป็นมาลิเมนก็ไปลิเมนวัดอื่นมาทอดอย่างค่ะมันต้องมีหันอย่างเอาปูกันนะต้องมีอย่างมีดนะกะ4-5เทียนเอาใจเทียนเดียวเกลือบ้านเราก็มีพริกก็มีมาเอาไปซื้อมาแถมอันนั้นหูคนเดียวเด้อเนอะหูคนเดียวไปคิดถ้าถึงนั้นน่ะก็อย่างนั้นมันตายไปแล้วไปที่นู้นจะว่าจะแบบจะหักใครดีก็คิดก็เนี่ยตู้เจ้ากบจะว่าไปว่ามาในกล่องบ่มีเมตตาเนอะไปเถอะมันตายก็ไปเถอะมันบัดตายตู้ลุงชอบนะคนอย่างนี้นะมีครัวอย่างไปตานวัดหนึ่งแล้วก็ไปยืมครัววัดเฮานี่นะเอาตึงโขนฮื้อเสียมีเมตตาธรรมกับเปิ้นเนี่ยเปิ้นเข้าใจผิดมันชอบแกงตึงขันโตกมันชอบถ้วยใดมันก็กินถ้วยนั้นตามใจมันเถอะบ่ทว่าอย่างกันแล้วก็เวลาไปวัดเนี่ยนุ่งขาวห่มขาวท่องกับว่าจะเล่นไปอย่างนั้นอย่างนี้ทุกอย่างนี่ว่าไปฟังคำเขานะจะไปมีเขานักนะมีเขา2 อันปอละหมู่นั้นมันเขานะเป็นคนบดีเขานะสลับเปาในกดดำนอกกดดำสลับเปาในหวานโน่ไส้หวานเนี่ยเราอ่อนชอบไม่จะตายบัดถ้ากลัวเขาว่าเนอะตัวลงได้ยินนักต่อนักละคนใดก็บอกให้แย่อย่างนั้นกลัวเพิ่นว่าจะไปกลัวใครนะเนาะเขาไปจะเลี้ยงเขาแม่เขาลูกเลี้ยงเขา
ป่อเขาลูกเลี้ยงเขาไปเจ็บเผาลูกไปกลัวเขานะขอนนะทำความดีเด้อมันแบบเดือดร้อนเขาวันนี้จะทำความดีทุกอย่างทำของท่านเขาดีด้วยของตัวเองดีด้วยฟังก็จะได้คนดีไว้กับบ้านกับเมืองบ่ให้บ่ขาดยังฟังศีลฟังธรรมเนาะนี่ก็เคยมาจากประเทศเนอะเจ้าขอภัยเป็นไม่รีบไม่นานจำเสียงได้พ้องแล้วขึ้นหาบ้านบ่ออกขึ้นหาบ้านบ่ออกโอ้เจ้าบ่ภัยเพิ่นออกวิทยุเนิ่มเดียวนะตะวาก็มาออกวันตื่นกะมาออกที่วัดเนี่ยตึงตุดหลวงตึงตุดน้อยปริญญาตรีปริญญาโทกันปอภัยนี่บุ้งเดียวได้ทุกเจ้าดีพอเป็นฮะทุกเจ้าดีค่ะก็สบายใจเนาะเข้าสบายใจกันสบายใจก็มั่นใจมันเป็นงวนนำลูกเนาะงวนนำงวนนำในคนใส่กันใส่กับผังล่างนั่นหรอบอกครัวใส่มันเหมือนนักลุมตุ้มลุมตุ้มลุมตุ้มฟังฮัลโหลเจริญพรเดี๋ยวนี่ตอบถูกละตอบถูกแล้วถึงเขาเสียงเหมือนป้าคำน้อยปลอดภัยแม่นแล้วหรอป้าคำน้อยปลอดภัยไอ้เต่าก็ใกล้ลูกค้าเสียงแม่เสียงป้าคำน้อยไม่ได้คนเก่งบัดสงสัยยังถามหมดบอกว่านักบอกว่าน้อยถามเยอะดีนะใครใครงามหูใครหูถามใครงามแต่งมันคนทามาตัวลงเยอะนะฟังธรรมะแต่นักแล้วถ้าฟังแล้วเอาไปปฏิบัติตัวนี่ก็น่าจะดีเนาะมันปฏิบัติตัวอัธยาศัยคนมันเหมือนกันพระพุทธเจ้าว่าคนเขาเหมือนดอกบัวสีเหล่าที่น้องเคยได้ยินนะจ๊ะอย่างน้องเข้ารายการเธอการดรเมื่อคืนวันนั้นตึงมันท่าเสียงบูเนี่ยก็ที่มีคนด่าเนี่ยโอ้โหมันแล้วก็ว่ามันมาหน้าเลยแล้วคนฟังธรรมะนิสัยขนาดนี้มันมาหน้าเลยน่าจะเป็นคนเยี่ยมเยี่ยมหน้าก่อนนี้แสดงว่าเป็นฟังแล้วมันก็ได้เอาไปปฏิบัติตัวเลยขนาดฟังธรรมะเรามีนิสัยฮ้อนขนาดนี้อยู่ฟังแล้วไม่ได้ไปสอนต่อยเลยแล้วจะหาโอกาสทำตัวเลยนะของฟังมันหอมหวานเลยแล้วทุกคนที่โทรเข้ามาเนี่ยมันจะเอ็นดูหมดเลยนะแต่พอเป็นดีแล้วเป็นดีด้วยหรอระบายออกคนเดียวได้ระบายมันจนฟุกแค้นตัวลุงบอกง่วงบอกทุกคนที่เป็นโทรมาหาน้องก็จะดูเหมือนที่วันเย็นค่ะที่วันเย็นที่อยู่บ้านศาลาเนาะมันไม่ดีก็ตักแต่มาเลยละตักแต่มาแล้วหมูเสียเนี่ยใดไม่เป็นพลอยอยู่ได้ก็เจ็บเดี๋ยวเข้ามาเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นฝันว่านะก็ได้ยินนะมันแล้วไปเถอะน้องเนาะมันแล้วไปเถอะมันแล้วไปเถอะแล้วก็ตัวลุงบอกง่วงสั่งก็ขำตัวดีละฮัลโหลเจริญพรเป็นการงานยากในความจริงอายุ50 นี่ก็เป็นงานคนให้กับสิ่งนี้มากันนะครับไปเถอะฝึกหัดลูกตัวเก้าน่าจะมันก็รักไปสู่หรือเป็นจะไปพันเลิศพันลาดน่าจะแล้วถ้าว่าคนเข้าเราอยู่บ้านเราก็ล้ำลึกนึกถึงทางลาดคนเขาก็ทักคนเอานอนลาดไปก็ได้อยู่เนาะก็มันคือว่ามันไปแต่ว่าแต่ว่าคนลูกนี่มันไปได้ง่ายก็เราคนที่มีใจภูมิใจกุศลนี่นะเนาะมันจะเป็นต้องแก่นะคุณเนาะหมดแก่มันไม่อ่อนนะดัดง่าย
ไม้แก่นี่กันเดียวหาละพระละมันบักเกี่ยวกันกับเท่ากับแก่นะคนปฏิบัติธรรมนี่นะแปลงวัดแปลงว่าเสี่ยงเป็น10 ล้าน20 ล้านได้ยินโอ้บ่เอาไปใจเอาแปลงไว้ยังเนาะเลี้ยงตุเจ้าให้กินข้าวกระตาถึงวันให้เปิ้นได้ยักการพ้องโอ้บัดเท้าว่าคือกันนะเขาวัดเขาวามนุ่มมากำเอาเนี่ยสีเนี้ยเนาะภาษาเนี้ยเนาะมีเวลาแล้วมันไปเวลาไหนก็ได้แล้วก็ท้ายจากนี้กันเพื่อทุกเรื่องตอบเขาว่าใหญ่วัดเจ้าใดเมื่อมันโน้มกินเอากินกับข้าวพอมันเข้ามาเอานอนจับจากนี้ก็จะโตได้ถามทุกเรื่องนั่นแหละเมื่อนุ่มกินกับข้าวมาเท่านอนกับเอานอนตักเอานอนตื่นนะอันเมื่อมันเท่าแล้วเอาก็เอามานอนตัวเอามานอนตัวครับเมื่อนุ่มเอากินกับข้าวว่าเท่ามานอนตัวถามนี่ละบางอาจกันเอาหนอนุ่มกินกับข้าวนี่หนอนะอันนุ่มกินกับข้าวนี่มันเป็นนอนะแกงนอฉะนั้นปูฮัลโหลเจริญพรเจ้าให้รถที่หวานเพื่อตะกุยอันนี้ก็คำว่าอย่างก็ใส่ดาได้ต่ออาหารอุทิโตโหมิอะไรต่ออย่างได้ต่ออาหารสุขิโตโหมิสุขิโตโหมิว่า3 กรัม 7 กรัมเนอะ3 เตื้อก็ได้7 เตื้อก็ได้อาหารสุขิโตโหมิเปิ้นมือแปะอาหารสุขิโตโหมิอาหารวันสามิสัมปาวันตุตานังเนี่ยแหละอาหารนะเกษตรใหม่เจ้าเกษตรใหม่เนาะเจริญพรขขอบคุณกับแม่แสงบุญกับแม่ฟองคำเนอะบ้านป่งฟานเอาสตางค์ถวายซื้อตะล้อฮัลโหลเจริญพรน้องป๊อบเมื่อนุ่มกินกับข้าวอย่างมันมาได้จะมาตายคำถามมาถามตัวอุ้ยน้องป๊อบถามว่าเชื้อใดถามว่าปากอะไรน่าสงสารที่สุดจัดอะไรปากอะไรฮะปากอะไรน่าสงสารที่สุดปากไหมกันพอสระอาพอไก่กันเจ้าน่าสงสารที่สุดเจ้าปากไอ้อย่างน่าสงสารปากกาก็ไม่ใช่เจ้าปากไอ้อย่างฮะปากฝาไม่ใช่เอาจอมเบ็ดที่ดูมันเอาไปกราบเหงื่อปากน่าสงสารปากอย่างฮะน้องป๊อบถามเว้ยลำไปนี่ปากไอ้อย่างเน่ามันปันแล้วเนี่ยเฉลยนี่พระเจ้าเน่าละเฉลยตากัดตีนถีบเจ้าอันว่าน่าสงสารเนาะเขาเลยถามอย่างนี้เว้ยวันนี้การละอ่อนวันนั้นเสียเพียบคนขายน้ำผึ้งวันนี้เสียเพียบร้อนแต่ว่าเดือนกรกฎาเนี่ยดวงบอกแค่ดีเว้ยปากกัดตีนถีบเส้นถามอย่างนี้มันบอกเขาแนบพระอองสอย่างขอบคุณกับแม่แสงบุญผมมากับแม่ฟองคำวงศาบ้านใหม่
ปงวานสันกำแพงเอาสตางค์ฝากท่านอาจารย์พนมไพรมาถวายตุลุงว่าขอร่วมทำบุญซื้อสล้อสตางค์ซื้อสล้อ200 บาทจะจัดการเนิ่นๆแม่เน้อขออนุโมทนาตัวเองประเดี๋ยวนี้ชุดแรกเพิ่นเอาไปละเอาไปเมื่อตะวาวันคืนละเพิ่นดีใจตัวเองฮัลโหลก็มันก็เข้าแล้วนอนตอนเข้าเรามานอนตัวแล้วก็นอนนะมันแก่แล้วมันแก่น่าจะฟากนะเอาจะตอบไปที่แล้วนะอันนี้ตอบเลยนี่มันได้จะเยอะนะกะน้องนั่นโคตรกะอ๋อพ่อหลวงสว่างท่านินจันทร์ลาเป็นน่ะเราจะเยอะถ้าอีลากะน้องพ่อหลวงสว่างถามว่ายายตอบว่าจะได้นอเนาะเอาไปซักผ้ายินดีเนอะโอ้ยินดีตัวพี่น้องทั้งหลายวันนี้เนอะ9 โมงอันมีนักก็จะอู้นักมีน้อยก็จะอู้น้อยฮัลโหลเจริญพรฮะอุ้ยไปย้อนดีละคนตั้งใจเตือนจะไปสวดเป็นข้าเตือนตู้นะดูนะครับเป็นยุคนั้นคำสั่งของคนอื่นก็ต้องประสานถ้าเราเจ้าคำสั่งพระเจ้าอย่างนั้นให้สนใจแหละเอาไปยึดในคำสั่งของพระพุทธเจ้านะไอ้ที่รู้ครับขอตั้งคำถามกันเลยใครตั้งก็เอามาเลยบัจเจจัดบัจเจบุรุษบัจเจสตรีบัจเจตัวตนเดินได้ดูได้นั่งได้นอนได้นะครับคืออย่างครับวิทยุอันนี้เป็นปัญหาธรรมะครับธรรมะกันครับบัจเจคนบัจเจจัดบัจเจบุรุษบัจเจสตรีบัจเจตัวตนนะครับเดินได้ดูได้นอนได้เลยครับเป็นปัญหาธรรมะครับถ้าใครตอบได้ก็ตอบเนอะยินดีเนอะยินดีใครตอบได้ก็ตอบมาเนอะฮัลโหลคณะวิชาการเจ้าน้องป๊อบเจ้าหุ่นยนต์มึงก็เจ้าหุ่นยนต์เนาะเจ้าคนว่าปัญหาธรรมะเนาะธรรมะคือสิ่งประดิษฐ์มึงก็เจ้าสิ่งประดิษฐ์มีธรรมชาติประดิษฐ์เนาะเจ้าหุ่นยนต์เนาะเจ้าถ้าจะแม่นเนาะลองถามเจ้าของเพิ่นเอาคำเนาะยินดีเนอะยินดีกับผู้คนตุลงจะย่างก่อนเนอะวันพูกป่วยปะกันแถมพอเมื่อได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมันกว่านี้มาก็ขึ้นมีโชคมีลาภผู้คนเนอะยกมือปนมมือขึ้นเนอะพนมมือขึ้นตุลงจะปั่นปอนแล้วใจญะติติทานังลาพังโสติภะคะยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังอุทิจญะสวาสตาวัสสะจะอายุจะจีวสิทิภวันตุเตกัปปีติโนวัจันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวะตวนตะลาโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังพุทธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโอสุขังภาลัง เป็นยอดหญิง
แล้วพ่อผัวแม่ผัวเนี่ยดื้อดึงไม่นับถือเลยทำจนนับถือจนเชื่อพุทธเจ้าจึงว่าพุทธศาสนาเราเป็นพุทธศาสนาที่แก้ปัญหาครอบครัวนะโยมนะแก้ปัญหาบ้านเมืองแก้ปัญหาสังคมนี่ครอบครัวอนาบิณกะเศรษฐีกับนางวิสาขาเป็นครอบครัวที่ยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งอยู่ยิ่งมีความสุขเขาเป็นมนุษย์สมบัติอย่างสมบูรณ์เลยโยมลูกดีผัวดีเมียดีครอบครัวดีหมดเลยบริวารดีหมดคนไหนไม่ซื่อก็อยู่ไม่ได้และสวรรค์สมบัติได้ไปถึงสวรรค์สมบัติตายได้ไปเป็นเทวดาด้วยกันและที่สุดก็ไปนิพพานไม่กลับมาเกิดอีกแล้วนี่คือว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่แก้ปัญหาเป็นศาสนาของใช้ปัญญาศรัทธามีปัญญาสมาธิมีปัญญาก็คือเข้าใจธรรมะอันนี้นางวิสาขาปฏิบัติไงโยมก็ดูลมหายใจนี่แน่ดูลมหายใจเนี่ยมีมา 2,000 กว่าปีลมหายใจนี่มีคู่โรคนะโยมนะตราบใดที่ยังมีสัตว์เกิดอยู่ลมหายใจก็มีมากับลมไปกับลมธรรมะนี่อยู่ที่ลมหายใจถ้าเราจิตของเรามองดูลมหายใจได้นะเราจะสงบมากเลยใครด่าก็จะไม่โกรธใครแช่งเราก็เข้าคนแช่งหมดเลยใครสรรเสริญเราก็มีอานิสงส์ไปด้วยคนที่สรรเสริญเราเขาได้ดีไปด้วยแต่ถ้าคนไหนแช่งเราตีเราทำร้ายเราท่านบอกเป็นกรรมเข้าตัวเองเลยฉะนั้นจึงว่าตัวเราเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ตัวธรรมนะตัวศีลตัวธรรมที่จะประพฤติปฏิบัติเอาอะไรก็ได้3 เดือนนี่มีเวลาพอนะโยมนะเมื่อวานนี้มาบวชลูกหลานวันนี้เราก็มาฉลองลูกหลานแล้วก็มาเวียนเทียนกันมาปฏิบัติธรรมกันความสุขนี่ไม่ได้ไปอยู่ที่คนอื่นนะความสุขไม่ได้ไปอยู่ที่เศรษฐี100 ล้านพันล้านนะความสุขไม่ได้อยู่ที่อังกฤษอเมริกาไม่ได้อยู่เมืองญี่ปุ่นเมืองยุโรปความสุขไม่ได้อยู่ที่วัตถุอันนั้นความสุขอยู่ที่คนดูลมหายใจตัวเองได้หรือเปล่าแต่คนเมืองนอกเมืองนาพวกฝรั่งมังค่าดูลมหายใจตัวเองไม่ได้เขาก็มีแต่ความร้อนใจมีแต่กิเลสก็ดูสิมีลูก5 คนน่ะผู้หญิงมีลูก5 คนเป็นประสาทเครียดมากจับลูกจมน้ำหมดเลยเขามีความเจริญทางวัตถุแต่เขาไม่สงบใจเขาดูลมหายใจไม่ได้เขาไม่มีเวลาว่างเราดีแล้วของเราดีแล้วธรรมะของเราดีแล้วพุทธศาสนาของเราดีแล้วจะไปเอาอะไรมาดีกว่านี้อีกจะเอาอะไรมาเปรียบเทียบโยมนะหัวใจดวงนี้มันดีอยู่แล้วจะไปเอาหัวใจดวงไหนมาอีกล่ะคอเรานี่ดีแล้วจะเอาคอคนอื่นมาใส่ทำไมโยมนะมันไม่ต้องไปเอาคอใครมาใส่หรอกฉะนั้นจึงว่าเท้าเราดีแล้วมือเราดีแล้วไม่พึ่งใครไม่ได้พึ่งตัวเองการที่มีพุทธศาสนานี่ถือว่าเป็นสุดยอดของโลกต่อไปเถอะคนเรามีทุกข์มากๆเนี่ยกินยากันไม่หายหรอกโยมยาเนี่ยกินไม่หายหรอกถ้าไม่แก้กรรมถ้าไม่แก้กรรมกินยาไม่หายบางคนได้กินยาอาตมาเคยเห็นนะรักษาผ่าตัดเป็น7 ครั้ง 8 ครั้งเขาไม่หายโยมอาตมาบอกโยมผ่าตัดให้เจ็บเปล่าๆถ้าตราบใดโยมยังเอาลมหายใจสงบไม่ได้ยังภาวนาไม่ได้กรรมเขาไม่อโหสิให้หรอกจะว่าจะผ่าตัดชาตินี้ไปข้างหน้าก็จะต้องเจอกรรมอันนี้อีกเราต้องเข้ามาฟังมาประพฤติปฏิบัติธรรมมาแก้กรรมที่ใจตัวเองแล้วจะอโหสิกรรมเรามีเจ้ากรรมในเวรที่เราทำของเราไว้เหมือนอย่างเมื่อกี้เนี่ยโยมบอกบุญทำอะไรโลงศพไร้ญาติที่นี่ทำปีหนึ่งต้องหลายร้อยโลงแต่ก่อนเคยอาตมาเคยทำ700-800 โลงก็แจกหมดแต่ว่าจะ800 โลงมาเป็นพันๆ โลงก็มีทำไมเราจึงเป็นศพไร้ญาติโยมก็เราเป็นคนใจแคบอะเห็นแก่ตัวไม่เอาพ่อไม่เอาแม่ไม่เอาพี่ไม่เอาน้องไม่เอาใครอ่ะจะเอาแต่เอาได้ฝ่ายเดียวน่ะพอที่สุดมันก็กลายเป็นศพไร้ญาติไง
เกิดเมื่อชาติก่อนก็เป็นคนเห็นแก่ตัวไม่เคยสงเคราะห์คนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เคยสงเคราะห์ญาติที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นเป็นคนใจแคบใจดำก็เลยต้องมาตายอยู่คนเดียวตายลอยน้ำตายในป่าอดตายตายจนญาติหาศพไม่เจอก็เพราะว่าเราไม่ได้ทำบุญสงเคราะห์คนญาติของเราไว้ไงเราไม่ยอมมีญาติที่ดีเราทะเลาะกับญาติไล่ญาติบางคนไล่ญาติออกจากบ้านหมดกูจะอยู่คนเดียวอันนี้พอมาเกิดชาตินี้จึงหาญาติไม่ได้ถ้าเราไม่อยากไล่ญาติเราก็ต้องทำบุญสงเคราะห์ญาติเราอย่ามองข้ามคนใกล้ตัวเราแล้วก็จงเสียสละแล้วก็จะมีญาติมากมีมิตรมากแล้วโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มาเบียดเบียนเราถ้าเราเชื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเราจะเป็นคนปราศจากทุกข์และกรรมทั้งหลายก็จะตามเราไม่ทันดังนั้นเราจึงต้องมาประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าถือว่าได้ทำบุญของเราในชาตินี้ใครจะทำให้เราอย่าไปรอเขาทำบุญให้เรานะโง่ตายนะโยมนะคนไหนรอเขากรวดน้ำให้ตัวเองนะโง่นะโยมนะไปเป็นเปรตตั้ง4 พุทธันดรให้เขาทำบุญให้น่ะโอ้ขอพระพุทธเจ้าองค์ที่1ก็ให้ไม่ได้องค์ที่2ก็ให้ไม่ได้องค์ที่3ก็ให้ไม่ได้องค์ที่4จึงได้ให้ได้มาเจอพระเจ้าพิมพิสารญาติเก่าจึงอุทิศส่วนกุศลให้ได้ต้องทำบุญถึง7 วันถวายมหาทานพระอรหันต์500 รูปเอาช้างมากั้นล่มให้พระเลยนะทำมหาทานเลยมีบาตรมีจบรมีจบงมีล่มมีรองเท้าทำอาหารถวาย7 วันและอุทิศบุญให้แก่เปรตญาติเก่าคอยมาตั้ง4 พุทธเจ้า4 พระองค์จึงได้รับบุญพอได้รับมาเป็นเทวดาหมดเลยคนที่ทำบุญในวันนี้คือไม่มารับบุญกับญาติแหละคนที่นั่งสมาธิเป็นรักษาศีล 5เป็นศีล 8ศีลถืออุโบสถเป็นนี้คนพวกนี้ไม่รับบุญใครไม่มาวิญญาณเฝ้าบ้านเฝ้าช่องใครไม่มาขอส่วนบุญใครไม่มารับส่วนบุญใครตายแล้วไปสวรรค์เลยไปอยู่ลอยอยู่ในสวรรค์ก็มาดีพวกมึงก็ทำกันไปนะขอโมทนาด้วยฉันทำของฉันไปแล้วไม่ต้องตรวจน้ำแต่ไม่กินแล้วน้ำน่ะหยดเดียวจึงกินอิ่มได้เมื่อไหร่ใช่ไหมน้ำขวดเดียวเนี่ยโยมโอ้โหให้ญาติเป็นกลุ่มเลยแล้วญาติจะพอกินเลยโยมตรวจน้ำมีถ้วยหนึ่งใช่ไหมตรวจให้ญาติแล้วก็ถ้ามันไม่ใช่บุญนะไม่พอกินนะโยมน้ำขวดเดียวไม่พอกินนะโยมที่โยมมาทำน้ำเนี่ยทำน้ำถวายน้ำเอาน้ำให้พ่อให้แม่พี่น้องให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยให้แก่พระภิกษุผู้มีศีลเนี่ยน้ำเนี่ยตรวจให้ตัวเองแล้วนั่นจะไม่อดน้ำข้าวที่โยมทำไปตั้งแต่มีชีวิตเนี่ยได้กินแล้วไม่ต้องไปรอเอาข้าวไว้ตรงปากโลงไม่ต้องไปเคาะปากโลงให้กินไม่ต้องไปรอวันนั้นกินอิ่มแล้ววันนี้เราทำของเราไปแล้วเรามีข้าวกินแล้วไม่ต้องไปรอให้เอาข้าวให้ปากโลงไม่ต้องรอตรวจน้ำไม่คนที่ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาไว้พอแล้วเมื่อนางวิสาขาเนี่ยเขามีน้ำใจเขาอิ่มแล้วเขามีน้ำทิพย์น้ำใจเขามีทานศีลภาวนานั้นเขาไม่จนแล้วไม่อดแล้วไม่ต้องไปอุทิศให้เขาแล้วเขาเหลือกินแล้วอย่างพุทธเจ้านะโยมพุทธเจ้าจริงๆนะฮะพุทธเจ้าจริงๆอยู่ที่ไหนนิพพานจริงๆอยู่ที่ไหนสวรรค์จริงๆอยู่ที่ไหนนะใครเห็นสวรรค์ใครเห็นนิพพานใครเห็นพุทธเจ้าเรายังไม่เห็นแต่คนที่จะเห็นได้นั่นน่ะคือจิตของคนนั้นที่เข้าไปถึงศีลสมบูรณ์แล้วก็เข้าฝึกฌานสมาธิจนสงบจิตเข้าภวังค์ไม่ฝึกไม่สับสายเรื่องอารมณ์ต่างๆ
ไม่คิดเรื่องอดีตอนาคตจนจิตเข้าสู่ภวังค์ตามหลักของความสงบแล้วก็เกิดปัญญาเห็นแจ้งในจิตตัวเองสว่างไสวเกิดความสงบแล้วจึงจะเจอพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ไม่มีตัวตนมีแต่คำสอนมีแต่คุณธรรมซึ่งผู้ใดปฏิบัติธรรมจึงจะเห็นสำหรับคนอื่นก็ไม่เห็นคนอื่นที่เห็นทุกวันนี้ก็คือเห็นรูปภาพรูปวาดเล่าประวัติแต่คนที่จะเห็นพุทธเจ้านะที่เห็นกันไปแล้วนะพระอรหันต์ก็ดีพวกผู้ปฏิบัติธรรมเขาพบพุทธเจ้าโดยทางใจเขาเข้าพุทธเจ้าโดยทางการปฏิบัติเห็นทางใจเขาเข้าเห็นสวรรค์โดยทางใจสวรรค์มันเกิดขึ้นทางใจไม่ได้เกิดขึ้นเป็นรูปร่างหน้าตาข้างนอกนิพพานก็เกิดขึ้นทางใจถ้าใจละโลภกดหลงแล้วไม่มีอวิชชาครอบงำแล้วจึงจะเกิดเห็นนิพพานทางใจตอนนี้เห็นอย่างนั้นก็กลายว่าคนที่จะเห็นจะต้องปฏิบัติด้วยกันทุกคนจะต้องปฏิบัติตามนั้นในอริยสัจสี่ตามสติสมาธินั้นเมื่อเห็นแล้วจึงจะหายสงสัยถ้าไม่เห็นก็สงสัยดังนั้นจึงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านอิ่มบุญแล้วท่านไม่ต้องมีที่อยู่แล้วท่านไม่ต้องการวิมานแล้วต้องไม่ต้องการสมบัติแล้วพุทธเจ้าเพียงที่เหลือธรรมะเอาไว้ให้พวกเราที่ยังจนอยู่เท่านั้นเองให้ไว้ดังนั้นการเอาอะไรไปถวายพุทธเจ้าเนาะไม่ถึงพุทธเจ้าหรอกโยมถึงตัวเราสบายใจพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายอานนท์เรากินเป็นมื้อสุดท้ายแล้วถือว่าเป็นอาหารบริสุทธิ์ประเสริฐที่สุดใครทำบุญในวันนี้ถือว่ามีบุญมากเราจะไม่กินอีกต่อไปนิพพานไม่มีข้าวน้ำแล้วจบอิ่มแล้วนิพพานสมบัติไม่มีการกินกันอยู่แล้วไม่มีการหลับการนอนไม่มีเกิดไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่ตายพระนิพพานคือดับขันธ์ห้าแล้วไม่กินแล้วโยมที่จะกินทุกวันนี้ก็คนพ่อแม่เนี่ยเราต้องให้กินก่อนตายหรือทำบุญไว้กินก่อนตายให้แก่ตัวเองนะถึงจะถูกต้องเหมือนกับว่าธรรมทั้งหลายนี่เป็นธรรมที่สมมุติอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นธรรมที่สมมุติอยู่สมัยพุทธเจ้าไงโยมไม่มีการแสดงไม่มีการอาราธนาธรรมไม่มีพรหมมาจโลกาทิฏฐิสหัมปติกอัญชลีไม่มีพระเจอโยมรู้ว่าโยมเนี่ยยังไม่เข้าใจธรรมะโยมก็บอกโยมวิธีปฏิบัติธรรมะทำอย่างนี้นะโยมนะหัดเดินจงกรมอย่างนี้นะนั่งสมาธิอย่างนี้ทำจิตอย่าให้มันฟุ้งซ่านนะพระก็พูดเรื่องบุญคุณบาปนี่คือฟังธรรมแหละพุทธเจ้าไปเจอใครพุทธเจ้าก็ไปเทศไปพูดให้ฟังยืนเทศก็มีนั่งเทศก็มีอยู่คนมาฉะนั้นธรรมะสมัยก่อนจึงไม่มีอาราธนาธรรมธรรมคือเกิดในใจตัวเองแล้วก็แสดงไปให้คนนั้นเข้าใจธรรมเท่านั้นเรียกว่าการแสดงธรรมสมัยนี้จะต้องอาราธนาธรรมเทศกันเป็นพิธีเป็นบทบาทแต่ที่จริงแล้วทุกคนไม่เข้าใจธรรมะแต่สมัยก่อนนี่พระพูดเพียงไม่กี่คำคนเข้าใจธรรมะเขาเรียกว่าแสดงธรรมเข้าใจธรรมในโลกนี้เป็นโลกของวัฏฏะสงสารในโลกนี้เป็นวัฏฏะของสงสารเป็นโลกเกิดแก่เจ็บตายโรคที่คนทั้งหลายยังหนีไม่พ้นคือโลกเกิดแก่เจ็บตายโลกวัฏฏะสงสารโลกที่ต้องต่อสู้กับทุกข์ในหัวใจเรามีแก่เรามีเจ็บเรามีตายเรามีพี่น้องก็ต้องพัดพรากจากของรักเราเมื่อตายจากกันเราก็ต้องเสียใจเมื่อเจ็บเราก็ต้องทุกข์เมื่อเราแยกจากกันเราก็เสียใจว่าเขาไปไหนเมื่อไรจะกลับมาเจอกันฉะนั้นอยู่ในโลกของวัฏฏะสงสารซึ่งคนเรายังหนีวัฏฏะสงสารไม่พ้นในโลกของปัจจุบันนิยมไม่ใช่ว่าโลกสิริวิไลอย่างเดียวไม่ใช่โลกเจริญอย่างเดียวแต่โลกของเราเนี่ยมันโลกเกิดแก่เจ็บตายมันไปวงเล็บอยู่ตรงนี้เองโยมไปไหนก็ไม่ตรงนี้เองให้โยมทำดาวเทียมได้ลอยอยู่ในฟ้าได้ไปอยู่ในอวกาศได้ท่องเที่ยวไปในอวกาศแต่โลกก็อยู่ในวัฏฏะสงสารเกิดแก่เจ็บตายหนีไม่พ้นและใครจะวิเศษโยม
ให้โยมไปได้ด็อกเตอร์มากี่ใบไอ้ด็อกเตอร์ใบนั้นมันก็วัฏฏะสงสารเกิดแก่เจ็บตายโยมจะมีเงินสัก100 ล้านพันล้านเงินนั้นก็เป็นวัฏฏะสงสารเกิดแก่เจ็บตายถ้าไม่มีบุญก็ไม่พ้นทุกข์ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมก็ไม่รู้ทุกข์ไม่เห็นทุกข์ไม่ออกจากทุกข์ได้ก็ยังวนเวียนอยู่เกิดแก่เจ็บตายอยู่ในบ้านเราอยู่นี่เองบ้านเรานี่มีเกิดแก่เจ็บตายบ้านฝรั่งก็มีบ้านเกิดแก่เจ็บตายบ้านญี่ปุ่นก็มีเกิดแก่เจ็บตายบ้านคนป่าคนดงก็เกิดแก่เจ็บตายแล้วใครจะหนีพ้นบ้านเกิดแก่เจ็บตายต้องเข้าใจนะเราทำบุญเนี่ยเพื่อจะออกจากวัฏสงสารออกจากการเวียนว่ายตายเกิดไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายจึงจะเรียกว่ารวยจริงจึงจะเรียกว่าเจริญจริงจึงจะเรียกว่าฉลาดจริงจึงจะเรียกว่าพ้นทุกข์จริงมีความสุขจริงมันต้องออกไปจากความเจ็บความแก่ความตายได้นั่นถือว่านั่นแหละจึงจะมีความสุขแต่เรายังเดินวนเวียนกันเนี่ยเดี๋ยวก็ไปเผากันเดี๋ยวก็ไปเยี่ยมคนเจ็บกันเราไม่มีใครหนีตรงนี้พ้นเลยใครยังไม่วิเศษสักคนเดียวพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ว่าวิเศษจากการพ้นเกิดแก่เจ็บตายเราจึงมาบูชาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นบรมครูที่ออกไปจากทุกข์ได้สอนให้เราพ้นจากเกิดแก่เจ็บตายได้มีวิธีการปฏิบัติธรรมเช่นดูลมหายใจเอาไปนั่งดูกันนะไม่ไปกลับไปบ้านก็มานั่งดูละครตาแจ้งโทรทัศน์เปิดช่องโน้นตรงนี้ดูลมหายใจไม่เคยดูเลยนะเวลาเจ็บขึ้นมาก็ไม่มีที่พึ่งเวลาเจ็บขึ้นมาก็ไม่มีตายก็ไม่มีที่พึ่งก็เราไม่ได้ดูลมหายใจเราจะหาที่พึ่งที่ไหนก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตรงนี้เองแต่เราไปเปิดโทรทัศน์ดูทั้งวันเลยที่พึ่งของเราอยู่ตรงนั้นเองอันไหนมันจะโชว์ดีกว่ากันแล้วก็ถ้าไม่ดูตรงนี้ก็ไปดูเรื่องชาวบ้านมันก็ไม่พ้นเกิดแก่เจ็บตายเราก็หาทุกข์ใส่ตัวอยู่นั่นเองมันไม่มีความสงบจริงถ้าเราอยากจะหาความสงบจริงต้องมานั่งดูตัวเองมาดูลมหายใจบ้างลมหายใจนะโยมทำให้คนฉลาดได้โยมเวลานั่งดูลมหายใจจะรู้จักลิงตัวหนึ่งเลยลิงตัวหนึ่งโอ้มันคิดโดดไปโน่นคิดไปนี่คิดถ้าเราไม่ไปตามมันจะคิดทั้งวันทั้งคืนเลยกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระครูบาสังฆะที่เคารพอย่างสูงทุกรูปเจริญสุขสวัสดีสาธุชนท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านสำหรับสาธุชนท่านผู้ฟังที่ได้เกียรติรับฟังรายการธรรมาภิวัตรอันเป็นรายการวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคมรายการนี้รับผิดชอบโดยอาตมาภาพพระสาธิตธีระปัญโยประธานมูลนิธิธีระปัญโยตั้งอยู่ณที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรบ้านศพเตินตำบลศพปาดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางรายการนี้ออกอากาศทุกวันพุธในเวลา 3:00 ไปจนถึง 5:00 ผ่านทางสถานีวิทยุในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาซึ่งมีอยู่หลายคลื่นหลายสถานีหลายจังหวัดออกอากาศผ่านทาง Facebook ไลฟ์ซึ่งเป็นไลฟ์สดของสถานีวิทยุวัดไฝหินจังหวัดเชียงใหม่ Facebook ของอาตมาภาพพระสาธิตธีระปัญโยบันทึกเทปเอาไปออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ RR Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์
ของวิทยาลัยเทคนิคกปพแม่เมาะทุกวันศุกร์ในเวลา 8 โมงถึง 9 โมงเมื่อเจ้าเป็นต้นไป และเอาไปออกผ่านตามเพจของมูลนิธิอิระปัญโยซึ่งท่านผู้ฟังสามารถไปติดตามรับฟังย้อนหลังไปก๊อปปี้ลิงก์ไปคัดลอกลิงก์เอาไปส่งเอาไปแชร์ให้กับญาติธรรมทั้งหลายได้ยินได้ฟังกันได้แทนต่อยท่านผู้ฟังวันนี้เอาปะกันเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเอาปะกันอยู่4 วันมีวันเสาร์วันอาทิตย์8 โมงถึง 9 โมงเมื่อเจ้าวันอังคารตี 5 ถึง 7 โมงเมื่อเจ้าวันพุธตี 3 ถึงตี 5นะฮะติดหนึ่งเอาปะกันอยู่4 วันวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของอาทิตย์นี้ที่จะได้ปะกันจะปะกันนำกำหนึ่งท่านผู้ฟังปูนเลยวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันอังคารและวันพุธนะฮะท่านผู้ฟังในวันนี้เป็นวันเฮียนของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลศพปาดนะฮะคือหลังจากจัดรายการแล้วอาจจะบ่ค่อยสะดวกในการรับสายถ้าจะรับสายแหมกำหนึ่งเนี่ยก็คงจะเป็นปูนเลยตอนเย็น4 โมงแม่แรงเป็นต้นไปท่านผู้ฟังถ้าท่านใดอยากจะโทรเข้ามาสอบถามโน่นนี้นั้นอย่างเงี้ยนะก็ขอเพื่อเป็นเวลา4 โมงแม่แรงนะฮะเพราะว่าหลังจากจัดรายการเสร็จแล้วก็จำเป็นจะต้องไปกวาดเพี้ยวศาลาจัดเก้าอี้ญาติโยมเปิ้นมาได้เรียนหนังสือในวันนี้ก็จะปานักเรียนสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแสดงธรรมเนาะกันถึงเรื่อง บุคคล4 จำพวกนะที่พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสไว้ในพระอภิธรรมปิฎกนะก็คือมืดมามืดไปนะสว่างมามืดไป สว่างมามืดไปสว่างมามืดไปแล้วก็มืดมาสว่างไป4 จำพวกนะแล้วก็จะไปทอดรหัส ว่ามันเป็นอย่างใดอย่างเดียวนะฮะในช่วงบ่ายก็จะเป็นการอบรมเรื่องสิทธิมนุษยชนกับคนเฒ่านะฮะกับนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ โดยมูลนิธิธีระปัญโยร่วมกันกับหลายภาคส่วนเนาะจะได้มากันให้คนเฒ่าได้รู้จักสิทธิรู้จักกันอย่างต่างๆกันนะฮะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะบอกให้สะดวกในการจะรับสายนะถ้าจะรับสายกำหนึ่งก็หลังจาก4 โมงแม่แรงเป็นต้นไปแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ให้กับบรรดาท่านผู้ฟังนะทั้งหลายได้รับฟังกันนะฮะท่านผู้ฟังในวันนี้จะพาท่านผู้ฟังไปเรียนรู้ถึงเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุสถูปเจดีย์ต่างๆนะปรารภเหตุเนื่องด้วย2 ประการที่1เนี่ยในวันที่12 กรกฎาคม 2569ที่จะถึงนี้นะฮะอาตมาภาพก็จะเอาโฮงตาลไปออกเลี้ยงญาติโยมพุทธศาสนิกชนพี่น้องคลื่นสีขาวที่จะมาร่วมทำบุญฉลองพระธาตุเจดีย์ที่วัดโสภารามบ้านห้วยงูในตำบลสันทรายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะฮะอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งเหตุที่2หลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะระดมทุนกันถึงเรื่องของการสร้างพระธาตุเจดีย์สุขเจริญซึ่งเป็นพระธาตุเจดีย์ประจำที่พักสงฆ์สถาบันธรรมภิวัตรแต่งแล้วเบื้องต้นเนี่ยแต่งฐานแต่งอะไรอย่างเรียบร้อยละเหลือก็ก่ออย่างเดียวนะฮะก็จะใช้งบประมาณอยู่ประมาณ600,000 กว่าบาทซึ่งท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นก็ว่าเดี๋ยวจะหาเจ้าภาพมาแปลงต่อแล้วเสร็จก็คงจะแล้วจะเสร็จกันในปีนี้หรือว่าอาจจะเป็นต้นปีหน้านะครับด้วยเหตุ2 ประการนี้ท่านผู้ฟังในครั้งก่อนในวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็ได้กันถึงเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุถึงเรื่องของการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าถึงเรื่องของการถวายพระบรมศพถวายพระเพลิงเนาะพระบรมศพก็คือจีเผา
พระบรมศพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันก็ต่อเนื่องกันมานะในประเทศไทยก็มีเรื่องของงานพระธาตุประจำปีเกิดนะพระธาตุประจำปีเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเฮียนหูกันว่ามันเป็นยังไงเกี่ยวกับพระธาตุประจำปีเกิดปีนั้นปีนี้อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวท่านผู้ฟังก็จะได้ทำความเข้าใจกันว่ามันมาอย่างไรนะมันเป็นอย่างไร มันเป็นมาอย่างไรเรื่องของการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเรื่องของพระธาตุประจำปีเกิดนะเรื่องโน้นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะฮะก็จะทำให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจพุทธศาสนานักขึ้นอาตมาภาพก็อาศัยเรื่องของการเทศน์การบรรยายธรรมนะเอามาเป็นเรื่องราวอู้เอ่ยให้กับบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ติดตามรับฟังกันนะฮะเพื่อให้เกิดความเข้าใจในพระพุทธศาสนานักขึ้นนะคือถ้าเทศน์ไปบรรยายไปเอาเรื่องราวอย่างต่างๆมาอู้มาเอ่ยโดยที่ไม่ได้สนใจหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเวลาแต่ทีนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาเพื่อเป็นประโยชน์สอนญาติโยมไปตัวญาติโยมได้เข้าใจได้เรียนรู้ถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเหตุการณ์อะไรอย่างต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าเราจะได้ตื่นตัวเราก็จะได้หูได้เข้าใจไปตัวในตัวหั่นนะฮะท่านผู้ฟังก่อนที่จะอู้เอ่ยกันถึงเรื่องการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุในเรื่องของพระธาตุประจำปีเกิดเรื่องของปีนักษัตริย์ชวดหนูฉลูวัวการเสือเทาะกระต่ายมาลงงูใหญ่อย่างโมเนี้ยนะฮะอู้เอ่ยถึงเรื่องนี้ก่อนในวันที่12กรกฎาคม2569ที่จะถึงนี้นะฮะอาตมาภาพได้เชิญชวนญาติโยมได้มาร่วมทำบุญออกโครงการเลี้ยงพุทธศาสนิกชนพี่น้องขึ้นสีขาวที่จะไปกินไปทานในการถวายพระบรมสารีริกธาตุถวายพระธาตุเจดีย์ที่วัดโสภารามห้วยมูไนนะฮะก็มีญาติโยมที่ได้ร่วมให้ร่วมหอม ได้ร่วมทำบุญกันมาเนาะมีมูลนิธิธีระปัญโยมีคุณแม่บัวชุมชัยเครื่องมีคุณแสงเดือนวงงามมีท่านอาจารย์พระครูสุธีปริยัตยพรมีดร.ภัทรพรปัญชยาธนาดูลมีคุณโยมกิษดาสุทธิวงศ์มีคุณโยมทิพย์วิภาชัดเตชะมีคุณรจนาบุญมาเทพมีคุณจินดาศรีใจวงศ์นะฮะ8 คณะที่ได้ร่วมให้ร่วมหอมกันมาก็ยังเปิดโอกาสท่านผู้ฟังญาติโยมได้ร่วมให้ร่วมหอมกันมาเรื่อยๆนะฮะเพื่อที่จะเอาโครงการไปออกเลี้ยง บรรดาพี่น้องที่ไปกินไปทานกันที่วัดโสภารามห้วยมูไนในวันที่12เดือนกรกฎาคม2569ที่จะถึงนี้นะฮะอันนี้เป็นข่าวบุญแรกเนาะข่าวบุญที่2ท่านผู้ฟังทางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เปิ้นอยู่อำเภอเกาะคาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของคณะสงฆ์นะฮะเปิ้นจะจัดพิธีหล่อเทียนเข้าพรรษาและถวายผ้าอาบน้ำฝนให้กับพระนิสิตพระนักศึกษาตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ที่เป็นบรรพชิตนักบวชในวันที่26กรกฎาคม2569โดยเริ่มเวลา 9 โมงเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังท่านใดที่อยู่ใกล้แล้วก็ว่างเว้นจากภารกิจการงานเนาะสามารถไปร่วมทำบุญกันได้อันเบิ้ลให้ปูจาแผ่นเตียนที่จะเอาไปหล่อเตียนเข้าพรรษาเนี่ยแผ่นละ39 บาทแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนที่เปิ้นจะเอาไปถวายพระนิสิตผืนละ99 บาทท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญก็สามารถร่วมทำบุญ
ได้นะโดยการประสานไปที่ดร.พัชริยาฟองจันตาอาจารย์ดร.พัชริยาฟองจันตาเพื่อนดูแลเรื่องนี้อยู่หมายเลขโทรศัพท์ของท่านอาจารย์เนอะท่านผู้ฟังหมายเลข0931879939นะฮะท่านอาจารย์ดร.พัชริยาฟองจันตาและท่านใดที่อยากจะร่วมบุญออกโครงการเลี้ยงพี่น้องนะวัดโสภารามห้วยมูลในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่12กรกฎาคม2569สามารถร่วมทำบุญกันได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีพระสาธิตธีระปัญโยนะหมายเลขบัญชี5,167,627นะเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีพระสาธิตธีระปัญโยหมายเลขบัญชี5,167,627นะฮะท่านผู้ฟังท่านใดที่ติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุเนาะก็แจ้งเรื่องสัญญาณมากำหนึ่งเนอะในช่องแชทของ Facebook นะว่าชัดบ่ชัดอย่างใดนะฮะในFacebook ของอาตมาภาพที่ไลฟ์สดอยู่นี่เนี่ยมีท่านผู้ฟัง2ท่านมาติดตามรับฟังนะฮะมีโยมท่านหนึ่งที่เป็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็แม่สุแก้วคำอ้วนนะฮะเดี๋ยวลองประสานมาทางช่องแชทของ Facebook กำหนึ่งเนอะว่าสัญญาณมันชัดบ่ชัดอย่างใดนะในวิทยุนะฮะท่านผู้ฟังได้เกริ่นไว้ในเบื้องต้นตะกี้ถึงเรื่องของการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุนะฮะคือเมื่อพระพุทธเจ้าเปิ้นปรินิพพานแล้วก็มีการถวายพระเพลิงพระบรมศพเรียบร้อยแล้วนะฮะหมู่กษัตริย์ทั้งหลายที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็เริ่มตื่นตัวกันว่าเขาเนี่ยให้ได้พระบรมสารีริกธาตุที่เต้ากระดูกของพระพุทธเจ้าเอาไปไว้ที่เมืองของตัวเองนะทำไมถึงเอาไปไว้ที่เมืองของตัวเองเพราะว่าจะได้ระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จะได้ปฏิบัติตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้สั่งไว้มันมีในพระไตรปิฎกท่านผู้ฟังนะในพระไตรปิฎกนะฮะพระเจ้าเปิ้นย้ำเรื่องของการแปลงสถูปไว้ดังนี้นะฮะเปิ้นบอกว่าด้วยประการฉนี้แลพวกท่านพึงปฏิบัติในพระสรีระพระตถาคตเหมือนที่เขาปฏิบัติในพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิฉะนั้นพึงสร้างสถูปพระตถาคตไว้ในหนทางใหญ่4แพร่งคนเหล่าใดจักยกขึ้นซึ่งพวงมาลัยของหอมหรือจะกราบไหว้หรือจักยังจิตใจให้เลื่อมใสในพระสถูปนั้นข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเหล่านั้นตลอดกาลแล้วก็ตรัสถามว่าดูก่อนอานนท์ทูปาหาระบุคคล4เหล่านี้เป็นไฉนคือพระตถาคตอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า1พระปัจเจกพุทธเจ้า1พระสาวกของพระตถาคต1พระเจ้าจักรพรรดิ1บุคคล4จำพวกนี้เป็นบุคคลที่ควรสร้างสถูปไว้นะฮะหมายความว่าอันคน4จำพวกเนี่ยคือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระเจ้าจักรพรรดิเมื่อสิ้นชีวิตลงแล้วควรสร้างสถูปเจดีย์ไว้เอากระดูกเอาขี้เต้าของเปิ้ลไปใส่ไว้ในหั่นนะฮะอันนี้คือกรรมสั่งเสียของพระพุทธเจ้านะทีนี้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นะอย่างที่บอกก็คือลู่พระบรมสารีริกธาตุนะฮะอันเหตุการณ์หลังจากที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระซึ่งกษัตริย์จาก8แคว้นได้เกิดการแย่งชิงพระอัฐิธาตุของพระพุทธเจ้าจนกระทั่ง
โอนพราหมณ์ซึ่งเป็นพราหมณ์อาวุโสได้เข้าไปห้ามทัพทั้งหลายบ่ให้เกิดการลบลาฆ่าฟันนะฮะเพื่อลู่พระอธิธาตุกระดูกขี้เต้าของพระพุทธเจ้า